สวัสดีค่ะวันนี้ JP อยู่ที่ภูมิภาคจูบุของประเทศญี่ปุ่นนะคะพูดแล้วก็อาจจะงงกันว่าจูบุอยู่ตรงไหนนะจริงๆก็คืออยู่ตรงกลางของเกาะฮอนชูเกาะใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะคะอยู่ระหว่างโตเกียวกับเกียวโตก็ได้พูดง่ายๆแบบนั้นครั้งนี้ก็เป็นการเที่ยวภูมิภาคจูบุเป็นครั้งแรกของเรานะคะเราก็จะไปที่เมืองทาคายาม่านะชิราคาวะโกะนะคะคามิโคจินะปีนี้ฮิตสุดๆนะคะมัตสึโมโตะนะฮาคุบะแล้วก็ไปที่นาโงย่านะคะเมืองหลักของภูมิภาคจูบุนั่นเองตามมาเที่ยวกับเรากันได้นะคะมีของอร่อยมีอะไรสวยๆงามๆเยอะมากเลยนะคะสำหรับวันแรกนี้เราจะเดินทางจากกรุงเทพนะคะยิงยาวไปถึงเมืองโบราณน่ารักสุดๆของภูมิภาคจูบุนั่นคือเมืองทาคายาม่าค่ะครั้งนี้นะคะเราใช้บริการการบินไทยนะคะซึ่งเป็นการใช้โวเชอร์ที่ค้างมาตั้งแต่สมัยโควิดนะคะทุกคนแล้วก็คราวนี้เราได้ลองใช้บริการแบบใหม่คือเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะแล้วก็มาทำการโหลดกระเป๋าแล้วก็ได้บัตร boarding pass เนี่ยจากตู้คีออสซึ่งเป็นตอนนี้เนี่ยจริงๆเขาอยากให้เป็นเซลฟ์เซอร์วิสใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขายังมีคนมาช่วยเหลือเราทุกขั้นตอนเลยค่ะเยี่ยมมากๆให้เราคุ้นเคยกับระบบก่อนนะออกมาจากกระบวนการ Immigration แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าเลาจ์กันวันนี้เราดูมาแล้วว่าบัตรเครดิตกสิกรแพลตินัมถ้าบินการบินไทยจะสามารถไปเข้าเลาจ์ของมิราเคิลเลาจ์ได้บินกันไฟล์ดึกนะคะก็จะต้องหาอะไรรองท้องกันนิดนึงนะที่เลาจ์แห่งนี้เนี่ยเขาดังพวกอาหารร้อนที่ทำใหม่เช่นพวกข้าวมันไก่กับเกี๊ยวน้ำอันนี้นะคะรสชาติดีเลยเขาเสิร์ฟถึงประมาณตี 2นะคะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยพวกเครื่องดื่มเนี่ยก็มีครบครันอยู่แล้วล่ะแล้วเราก็ได้พักผ่อนแปรงฟันชาร์จแบตอะไรเรียบร้อยก่อนที่จะมารอขึ้นเครื่องกันค่ะไฟล์นี้มีเรื่องให้ลุ้นนิดนึงคือออกสายไปประมาณ40นาทีนะคะโดยปกติไฟล์นางโงย่าก็จะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็จะเสิร์ฟเป็นมื้อเช้าก่อนเครื่องจะลงนะแล้วก็พักผ่อนนอนหลับนิดหน่อยนอนไม่ค่อยหลับนะคะตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็ปรากฏว่าคุณกัปตันนะคะเหยียบมิดนะช่วยให้เรามาถึงสนามบินจูบุเซ็นแทได้ตรงเวลาไม่ใช่ตรงเวลาด้วยก่อนเวลาด้วยค่ะเรากรอกข้อมูลมาในเว็บ Visit Japan แล้วนะคะทำให้กระบวนการผ่านตม.นั้นง่ายนิดเดียวนะคะใช้เวลาไม่ถึง5นาทีแต่ว่าที่ไปช้าเนี่ยไปสะดุดก็คือกระเป๋าเรามาช้ามากมาแทบจะใบสุดท้ายค่ะทำให้เราเนี่ยมีเวลาเพียง7นาทีในการผ่านศุลกากรนะแล้วก็วิ่งมาซื้อตั๋วรถไฟที่กดที่ตู้นะคะแล้วก็วิ่งขึ้นรถไฟให้ทันนะซึ่งก็หอบหนักทีเดียวแต่ก็ต้องตบมือให้ตัวเองนิดนึงนะคะในการที่ทำสิ่งนี้ทันได้นี่เราก็ว่าเราจะเป็นทริปชิลๆแล้วนะแต่เปิดชิดทริปมาก็ได้วิ่ง100 เมตรแล้วนะพักหอบกันนึงค่ะเมื่อกี้กระเป๋าเราออกมา9 โมงเราผ่านศุลกากรแล้วก็วิ่งมาที่รถไฟแล้วก็มาซื้อตั๋วใช้เวลาขึ้นรถก่อน7นาทีนิดนึงรถออก9 โมง 7 นาทีทำได้นะคะต้องรีบนิดนึงเวลาซื้อเราซื้อที่ตู้ขายตั๋วนะข้างหน้าสถานีนะคะจะได้ตั๋วมา2 ใบใบเล็กเป็นการผ่านประตูส่วนใบใหญ่เนี่ยเป็นการจองที่นั่งแล้วก็เป็นสำหรับรถไฟพิเศษอันนี้นะคะรถไฟที่เรานั่งอยู่คือ Milk Sky Limited Express นะคะเป็นวิธีการเข้าเมืองนางโงย่าได้รวดเร็วที่สุดจากสนามบินใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าเราจะขอนั่งเลยไปที่เมืองกิฟุนะคะไปลงที่มาเทสึกิฟุเพราะว่าเรากด Google Map มาว่าไฟล์เราอะไรเงี้ยเดินทางไปถึงทาคายาม่าเนี่ยวิธีนี้มาต่อรถบัสที่กิฟุเนี่ยเร็วที่สุดนะคะหลายๆคนที่จะมาทาคายาม่านะคะก็จะเลือกไปต่อรถบัสหรือว่ารถไฟที่นางโงย่าก่อนใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นช้อยส์ที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะพอออกจากเซ็นทรัลเกตนะคะของสถานีมาเทสึกิฟุให้เดี๋ยวลงไปบันไดเลื่อนนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะถ้ารถบัสจะอยู่มุมทางซ้ายอีกข้อดีหนึ่งของการที่เรามาต่อรถที่สถานีกิฟุนะคะมันเป็นสถานีเล็กๆต่างจากที่นางโงย่านะเราก็เดินไม่ไกลลากกระเป๋าหนักๆเนี่ยไม่ไกลก็จะถึงจุดขึ้นรถบัสแล้วค่ะ
เราซื้อตั๋วรถบัสออนไลน์มาเราก็ปริ้นตั๋วที่ได้ในอีเมลนะคะแล้วก็มาโชว์กับพนักงานขับรถที่เขาตรวจตั๋วเนี่ยค่ะแล้วก็สามารถขึ้นรถได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีตั๋วก็สามารถซื้อตั๋วจากห้องขายตั๋วใกล้ๆได้นะคะเราเนี่ยกลัวว่ารถบัสจะเต็มก็เลยจองมาล่วงหน้าก่อนปรากฏว่าคันนี้โล่งมากค่ะเรามาถึงโนฮิบะเซ็นเตอร์แล้วนะคะเดี๋ยวเดินไปโรงแรมที่พักใกล้นิดเดียวเลี้ยวซ้ายไปหัวมุมเนี่ยแถวๆเนี้ยนี่นะคะ Resident Hotel ทาคายาม่าคนไทยมากันเยอะเลยล่ะที่นี่ดีตรงที่มีครัวให้ด้วยนะคะมีเครื่องซักผ้ามีอะไรเงี้ยให้แบบอยู่ระยะยาวได้ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะคะเราก็เอากระเป๋ามาฝากแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าได้นะคะก่อนที่เราจะไปเที่ยวเมืองทาคายาม่ากันจุดหมายแรกของเราวันนี้นะคะเป็นวัดสำคัญเก่าแก่ของเมืองทาคายาม่าเลยเดินไปจากที่พักของเราประมาณ300กว่าเมตรเท่านั้นค่ะในสมัยก่อนค่ะเมืองทาคายาม่าแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองฮิดะวัดฮิดะโคคุบุนจิก็เลยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของฮิดะแล้วก็ทาคายาม่ามาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเขาว่ากันว่าอาคารไม้หลักแห่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองทาคายาม่านะคะสร้างขึ้นประมาณ500ปีก่อนด้วยกันแล้วก็อธิษฐานกันขอให้ทริปราบรื่นมีคลิปสวยๆมาฝากให้คนดูมีความสุขกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยวัดแห่งนี้เขามีชื่อเสียงนะคะในการขอพรด้านการมีลูกการมีบุตรนะคะเราหาข้อมูลมาได้ว่ามีสิ่งที่เก่าแก่กว่าอาคารหลักของวัดอีกนะคะก็คือต้นแปะก๊วยที่ใหญ่โตสวยงามต้นนี้นะคะมีอายุมากกว่า 1,200 ปีแล้วส่วนเจดีย์ที่เป็น3ชั้นองค์นี้ค่ะก็มีส่วนเสาหลักที่มีอายุมามากกว่า 1,200 ปีเช่นกันไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมทุกคนที่มาทาคายาม่าถึงจะต้องแวะมาเยี่ยมชมมาสักการะวัดฮิดะโคคุบุนจิแห่งนี้จากวัดโคคุบุนจินะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปกินราเมงเป็นร้านราเมงที่มีเนื้อวากิวไม่ใช่เขาเรียกว่าเนื้อฮิดะแผ่นเบลอเลยร้านราเมงเนี่ยอยู่ใกล้กับถนนซันมาจิโดริระหว่างทางเราจะผ่านสะพานอันนี้นะคะซึ่งมีความพิเศษยังไงเราไปดูกันสะพานเนี่ยเขาเด่นตรงที่เขามีปีศาจ2 ตนอยู่ตรงสะพานดูตัวที่1แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนี่ราเมงร้านนี้เป็นการตามรอยคุณว่านไฉนะคะขอแอบมาลองราเมงเนื้อฮิดะแผ่นยักษ์กันหน่อยร้านนี้มั้งใช่แหละมีใช่ต้องมีเนื้อแผ่นยักษ์มาถึงเมืองทาคายาม่าถ้าไม่ได้กินเนื้อฮิดะมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมคะสำหรับร้านนี้ถ้าใครทานหมูก็มีทาคายาม่าราเมงนะคะที่มีหมูชาชูด้วยร้านเปิด 10 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะคะไม่มีพักกลางวันบางร้านเขาจะมีพักกลางวัน two person ค่ะออเดอร์ที่เคาน์เตอร์แล้วเขาก็จะพาเรามานั่งนะคะมาแล้วเราไปลองอ่านมานะคะว่าทำไมทาคายาม่าราเมงมันมีความพิเศษยังไงเขาบอกว่าทาคายาม่าราเมงเป็นราเมงสไตล์เส้นเล็กค่ะในน้ำซุปโชยุแล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของมันก็คือมันเป็นการต้มหัวเชื้อน้ำซุปกับน้ำซุปเนี่ยไปพร้อมกันเลยต่างจากราเมงที่อื่นในญี่ปุ่นที่เขาจะมีเป็นหัวเชื้อใส่ในชามแล้วก็
ค่อยเอาน้ำซุปอะมาละลายหัวเชื้อในชามเราอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองแล้วนะนี่แผ่นเท่านี้ แผ่นนี่ต้องแผ่นเท่าหน้าแน่ๆขอเซ็นเซอร์หน้าตอนกินนิดนึงนะคะมันอาจจะฟินเกินหน้าเกินตาเพื่อนๆไปด้วยอิ่มท้องกันแล้วถัดมาจากร้านราเมงนิดเดียวค่ะเราอยู่ในย่านเมืองเก่าของเมืองทาคายาม่านะคะเราไปเดินถนนเส้นนี้นะซึ่งใครมาทาคายาม่าก็ต้องมานะคะถนนซังมาจินะเป็นถนนที่เรียงรายไปด้วยร้านค้าร้านของฝากร้านอาหารแบบสตรีทฟู้ดแล้วก็มีพวกโรงสาเกโรงมิโซะนะคะถ้าสังเกตก็คือบ้านเขาจะเป็นบ้านไม้นะคะแล้วก็เป็นหลัง2ชั้นเตี้ยๆเท่านั้นสมัยก่อนเนี่ยทาคายาม่าเป็นเมืองหนาวใช่ไหมคะเขาเลยต้องสร้างบ้านเตี้ยเพื่อให้ความอบอุ่นเก็บกักไว้ในตัวบ้านได้แล้วก็ช่างไม้ของทาคายาม่าเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือนะคะเขาจะต้องส่งตัวไปทำงานในเมืองหลวงกันเลยซูมให้ดูหน้าต่างเป็นเมืองที่หนาวจริงๆหน้าต่างนี่หนาแบบป้องกันกระสุนด้วยค่ะประมาณความหนาประมาณทั้ง3 นิ้วแล้วก็คูณกับ3 ชั้นถนนสายนี้นะคะมีร้านของฝากและร้านอาหารของดีทาคายาม่าเต็มไปหมดใครไม่ได้อะไรกลับไปเลยนี่แสดงว่าใจแข็งน่าดูเล็งอยู่ที่น่ากินแล้วว่ามีนี่ขนมเกาลัด5 ชิ้น300กับ5 ชิ้น800มันต่างกันไงต้องใช้ตัวช่วย Google Lens ช่วยท่านได้นะคะช่วยได้ไหมอ้าวอ๋อ15 ชิ้น800 5 ชิ้น300อ๋อไม่เห็นเลข1โอเคดูไปดูมาไม่รู้มันเป็นหน้าปลาไหมทุกคนเห็นเหมือนเราไหมจะเป็นรูปอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าแป้งข้างนอกก็กรอบไส้ข้างในก็หวานกำลังดีนะคะใครที่อยากหาที่นั่งพักอยากหาขนมอร่อยๆเราว่าร้านนี้ได้เลยอันนี้คือซูชิขออภัยต้องแปลอีกแล้วเนี่ยนี่เป็นร้านซูชินะที่เป็นซูชิเนื้อฮิดะที่เขาต้องมากินกันนะเดี๋ยวเราต้องอ่านป้ายนะบางทีมันอาจจะมีร้านใกล้เคียงอ๋อเขาเลยบอกว่าให้ไปร้านอีกร้านหนึ่งแทนชื่อคินคอเตะอุชิอันนี้ชื่ออะไรนะฮิดะคอเตะอุชิให้ไปคินคอเตะอุชิเดินไป3 นาทีเขาบอกว่ายังไงก็ต้องชิมฮิดะบีฟซูชินะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ร้านเขาก็ตามนะไปค่ะไปเดินตามหาร้านที่เขาแนะนำกันซูชิเนื้อฮิดะเราควรจะได้กินมันนะแต่เดินไปเดินมายังไม่เจอร้านซูชินะคะแต่ว่าก็โดนของกินของทาคายาม่าตกอีกแล้วค่ะเราไปดูเมนูนี้กันร้านนี้เขาขายมิตาราชิดังโงะนะคะแป้งดังโงะลูกกลมๆที่ทาด้วยโชยุปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเหล้ามิรินนะคะซึ่งจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆอันนั้นเราเคยลองทานมาแล้วแต่ที่เรามาขอลองที่นี่คืออันที่เป็นแผ่นแบนๆนี้นะคะมีชื่อว่าโคเฮโมจิซึ่งเป็นอาหารประจำภูมิภาคจูบุอันนึงเลยนะมันจะเป็นเหมือนข้าวบดหยาบแล้วก็มาแผ่เป็นแผ่นแบนๆทาด้วยซอสมิโซะนะคะแล้วก็จี่ย่างไฟมีกลิ่นหอมมากเลยโอ้ควันออกเลยข้าวจี่ทาซีอิ๊วมันมีทั้งแบบเค็มๆหวานๆอร่อยนะ คนญี่ปุ่นเขาซื้อกันทีคนละ5-6 ไม้มนุษย์แป้งใครอยากเน้นครับแล้วพอเดินถนนซันมาจิอีกก็มีโรงมิโซะนะคะให้ไปซื้อของดีของทาคายาม่ากันได้แล้วก็ยังมีโรงสาเกอันนี้ใครเป็นสายนี้ต้องแวะเลยนะเขาบอกว่ามีสาเกกระชับปองแบบหยอดแก้วแล้วก็ชิมได้ 5-6 แบบอะไรอย่างนี้เลยส่วนเรานั้นก็มุ่งมั่นในการเดินหาซูชิเนื้อฮิดะต่อไปจนสุดถนนซันมาจิแล้ว
ก็ไม่เจอค่ะเป็นอันว่าอดไปสุดทางของถนนซังมาจิโดริทางฝั่งนี้เราจะได้เจอกับแลนด์มาร์กหนึ่งของทาคายาม่านะคะนั่นก็คือสะพานไม้สีแดงสดที่ทอดข้ามแม่น้ำมิยากาวะมีชื่อว่าสะพานนากะบาชิค่ะผู้คนที่มาท่องเที่ยวทาคายาม่าก็จะต้องมาถ่ายรูปหรือมาดูสะพานสีแดงอันนี้ซะหน่อยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่มีงานเทศกาลที่เรียกว่าทาคายาม่ามัตสึรินะคะซึ่งเป็นเทศกาลอันยิ่งใหญ่ติดอันดับ1 ใน 3ของญี่ปุ่นเลยเรามาช้าไปไม่กี่วันเองนะคะเขาเพิ่งจัดเทศกาลนี้ไปเองระหว่างทางเดินกลับโรงแรมเราก็ผ่านร้านเนื้อย่างร้านดังของเมืองนะคะซึ่งเราจะพามาชิมกันตอนหน้าอย่าพลาดนะคะเพื่อนๆฮิดะบีฟมารุอากิวัวฮิดะจะต้องเป็นวัวดำถ้าวัวฮิดะแท้ต้องเป็นวัวดำที่ได้รับการดูแลอย่างดีอ้วนเลยดูดิ เขาแบบเหนือกว่าวากิวธรรมดาร้านนี้รางวัลเพียบอดใจไว้ก่อนนะคะตอนหน้าเราจะพามาชิมแน่นอนตอนนี้เช็คอินได้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่หาขนาดแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆในญี่ปุ่นนะคะเข้ามาก็จะมีทั้งเครื่องซักผ้าตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็มีห้องครัวด้วยนะคะก็ไม่ได้กะจะทำครัวเหมือนกันนะเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บในห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนกว้างขวางดีมากที่นี่ก็เลยคนดูแขกพักเยอะมากนะนานาชาติด้วยเปิดยังไงไม่รู้ไฟปึ๊บนี่มีห้องส้วมแยกกับห้องอาบน้ำอีกทางหนึ่งมีคนรีวิวเยอะแล้วล่ะเพราะว่าคนไทยมาอยู่เพียบเลยห้องอาบน้ำก็เป็นอ่างขนาดสั้นๆหน่อยแล้วก็แช่ได้นะอยากให้เห็นความครบของที่นี่จริงๆค่ะมีทุกอย่างจริงที่เรานึกออกที่เราจะอยากได้ในการใช้ชีวิตเลยอะแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะนี่สายชาร์จพร้อมกับ3 หัวเลยอะไม่เอาปลั๊กมาก็ยังมีที่ให้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พาไปดูห้องครัวด้วยห้องครัวห้องน้ำอเมนตี้ต่างๆครบมากอุปกรณ์ครัวก็มีหมดเนาะตะหลิวช้อนส้อมตะเกียบถ้วยกาแฟกระทะมีเตาอบด้วยอ่ะเราเห็นรีวิวนี่เตาอบเนื้ออบสเต็กได้เลยน้ำยาล้างจานสกอตไบรท์ในตู้เย็นก็คือให้น้ำมาขวดใหญ่นมนี่ก็คิดว่าเขาให้นะคะแต่ว่ามันแบบเปิดไปแล้วอะเป็นแบบเปิดไปแล้วเราก็เลยไม่ค่อยกล้ากินนะเราก็ซื้อนมมาเองละไว้ชงกาแฟอันนี้มีเครื่องปรุงนะซอสเปปเปอร์เกลือพริกไทยโชยุซอสนะคะแล้วก็นี่น่าจะอันนี้อะไรวะน้ำมันน้ำมันไว้ทำกับข้าวได้สุดยอดเครื่องซักผ้าก็มีผงซักฟอกให้นี่นอกจากนี้ห้องยังมีระเบียงจริงๆที่สามารถออกไปยืนดูวิวได้เลยค่ะนี่วิวจากระเบียงที่พักที่ทาคายาม่านะคะใกล้มากเลยนะทั้งสถานีรถบัสแล้วก็รถไฟนะสถานีทาคายาม่าเห็นรางรถไฟตรงนี้ก็คือสถานีทาคายาม่าเลยตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดินละนี่เพียง 5 โมงกว่าๆนะคะก็เริ่มมืดแล้วนะส่วนตรงนี้ก็คือท่ารถบัสโนฮิบัสนะซึ่งเราจะใช้เที่ยวเยอะมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปชิราคาวาโกะกันก็จะไปทางท่ารถบัสตรงนี้นะคะเราพาออกไปทานอาหารเย็นนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมนูเด็ดดังของทาคายาม่าแต่เราว่าร้านนี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียว
แล้วก็มีข่าวดี หลังจากร้านเนื้อเราพลาดไปหลายร้านมากกว่านี้ ร้านโอโคโนมิยากิที่เล็งไว้เปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมโอโคโนมิยากิของที่ทาคายาม่าหน่อยนะคะ ว่าจะสู้โอซาก้าได้หรือเปล่า เมนูมีทั้งโอโคโนมิยากิมันจายากิแล้วก็ยากิโซบะด้วยค่ะมาทานร้านนี้แล้วเหมือนได้ประสบการณ์เชฟเทเบิลเลยค่ะแล้วก็คุณป้าก็ดูท่าทางจะประสบการณ์โชคโชนมากในการทำยากิโซบะกับโอโคโนมิยากิให้เรายากิโซบะที่นี่ก็เป็นยากิโซบะเส้นเล็กดูเหมือนคล้ายๆทาคายาม่าราเมงเลยค่ะพอผัดออกมาแล้วนึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าที่บ้านเลยนะคะสำหรับโอโคโนมิยากิก็จะมีอันนี้ปลาแห้งเอาอีกปลาแห้งกินโอโคโนมิยากิอย่าลืมเหมือนเรานะคะอย่าลืมใส่มายองเนสแล้วเขาก็จะมีซอสโอโคโนมิยากิให้ใส่เพิ่มได้ที่นี่จะทำอาหารไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าใช้รสชาติใช้ได้มันก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มสำหรับรสชาติโดยหลักๆแต่ว่ามายองเนสเขาหอมมากเลยแล้วว่านมท่าทางจะดีเหมือนกันนอกจากเนื้อดีแล้วนมอาจจะดีด้วยกลับมาโรงแรมแล้วเราก็อาบน้ำแพ็คกระเป๋า1ใบนะคะเพื่อจะส่งไปยังเมืองมัตสึโมโตะเราจะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าเยอะๆนะโดยให้ทางโรงแรมเนี่ยเขาเป็นคนช่วยดูกรอกใบอะไรให้การส่งกระเป๋าที่นี่ก็มักจะเป็นการส่งจากโรงแรมไปโรงแรมหรือโรงแรมไปสนามบินก็ได้นะคะเขาจะใช้บริการแมวดำกันนะคะชื่อบริษัทหรือลิงก์อยู่ตรงนี้แล้วเราไปหาข้อมูลได้สำหรับตอนหน้านะคะเราจะยังเที่ยวสวัสดีค่ะวันนี้ตอน2ของ JP Onago ในจูบุเราจะพาคุณไปเดินตลาดเช้ามิยากาวะที่ทาคายาม่าก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปยังหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะกันแล้วก็อยู่ที่นั่นเที่ยวที่นั่นทั้งวันเลยค่ะตอนบ่ายแก่ๆค่อยกลับมายังเมืองทาคายาม่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปทานเนื้อย่างฮิดะ A5 ร้านดังของเมืองนี้นะคะตามมาเที่ยวกันได้เลยค่ะGood morning from Takayama ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะเราอยู่กันที่ทาคายาม่าเหมือนเดิมเราจะเดินไปแลนด์มาร์คสำคัญของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดนะคะตลาดเช้ามิยากาวะอันนี้คือที่หน้าวัดโคคุบุนจินะคะที่มีตุ๊กตาซารุโบโบะซารุโบโบะเขาบอกว่ามาจากคำว่าเบบี้มังกี้นะคะโดยมากเขาก็จะไว้ขอพรสำหรับเรื่องลูกนะคะตัวดั้งเดิมจะเป็นสีแดงเขาจะแบบเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีหน้าเอาไว้ขอพรเรื่องลูกเรื่องให้ครอบครัวปลอดภัยให้คลอดง่ายอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะบอกว่าจะแอดวานซ์ขึ้นจะมีสีต่างๆอย่างเช่นสีเหลืองนี่จะเป็นเรื่องเงินทองอย่างสีฟ้าก็จะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานนะคะสีดำจะเป็นปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายนะแล้วก็จะมีสีอื่นๆอีกเช่นสีเขียวเป็นเรื่องสุขภาพนะคะให้ดูป้ายนะคะสังเกตว่าเมืองนี้ที่พื้นนะเขาจะมี no smoking ติดไว้ตลอดเลยอะเดาว่าคงเพราะว่าพื้นฐานว่าเขาเป็นเมืองที่มีไม้เยอะเป็นบ้านไม้ค่ะแต่ก่อนเนี้ยตอนที่เขาบอกว่าการดับเพลิงมันยังไม่พัฒนาเท่าไหร่อะทาคายาม่าก็จะเกิดเพลิงไหม้บ่อยมาก
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะเดาว่าที่ทำให้เขามีป้ายห้ามสูบบุหรี่อยู่เต็มเมืองเลยที่พื้นเดินข้ามสะพานที่ข้ามแม่น้ำไปนิดนึงนะคะก็คือเป็นซอยที่ถัดจากสะพานเลยก็จะเป็นตลาดเช้ามิยากาวะตลาดเช้าของเมืองทาคายาม่าค่ะจริงๆมีอยู่2แห่งนะเขาบอกว่าอยู่ที่ทาคายาม่าจินยะที่1แต่ว่าที่ดังๆสำหรับนักท่องเที่ยวมากันบ่อยๆก็คือตลาดเช้ามิยากาวะตรงนี้นะคะก็คือตลาดอยู่ริมแม่น้ำมิยากาวะเลยนะคะตั้งเป็นซุ้มเล็กๆเรียงรายอยู่ประมาณระยะทาง350 เมตรนะคะเขาก็จะมีขายพวกผลิตภัณฑ์พืชผักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ของทาคายาม่าเช่นตุ๊กตาซารุโบโบะนะคะงานแกะสลักไม้อะไรเงี้ยแล้วก็มีขนมมีของกินต่างๆนะคะโอ้ไส้มันหวานด้วยขนมปลาเป็นไส้มันหวานกับเกาลัดトータルクリーム2つ、チョコレート1つ。อ๋อบีนส์เชฟนัท thank you thank you ありがとう thank you นอกจากซุ้มขายของริมแม่น้ำนะคะก็จะมีร้านค้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นร้านค้าที่เป็นอาคารมักจะเป็นร้านค้าที่ดูสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยอันนี้เรามาซื้อโอนิกิรินะคะข้าวปั้นไปทานเป็นมื้อเช้านิดหนึ่งจริงๆร้านนี้เขานอกจากโอนิกิริแล้วเขามีซุปเนื้อด้วยนะคะที่ดูคนกินกันเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ได้ลองชิมนะเขาบอกว่าตลาดมิยากาวะเนี่ยเปิดตั้งแต่ประมาณ6:30ในตอนเช้าเนี่ยค่ะแล้วก็พอเริ่มเที่ยงก็อาจจะเริ่มวายแล้วนะแต่ว่าเรามาเนี่ยร้านที่เป็นตลาดฝั่งติดแม่น้ำเนี่ยเปิดพอสมควรแล้วค่ะแต่ว่าร้านที่เป็นร้านค้าสมัยใหม่หน่อยฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดเต็มที่เท่าไหร่ถ้าอยากจะเปิดเต็มที่น่าจะต้องมาสัก8:00 เช้าเป็นต้นไปค่ะสังเกตแล้วถ้าเป็นร้านสมัยใหม่หน่อยนะคะพวกคาเฟ่ร้านอาหารสมัยใหม่ที่ไม่ใช่แผงเนี่ยเขาจะเปิดกันประมาณ8:00นะถ้าใครอยากจะมาให้แบบเปิดครบอะไรเงี้ยจะต้อง8:00นี่เดี๋ยวเรามาเสร็จอีกแผงหนึ่งทาโกยากิはい。古い町並みの方かな。9時半ぐらいになる。Thank you. Which sauce do you like? yes please ไม่ต้องวันนี้ก็ไม่ sure ตัวนี้โตสเต็กก็คือปลาป่น Thank you for waiting. Be careful. Very โอ hot. เคเสบียงมื้อเช้าเราน่าจะพอแล้วนะคะจริงๆเขาจะมีร้านกาแฟดังที่เป็นกาแฟในถ้วยคุกกี้อีกร้านนึงแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเปิดนะนอกจากของกินนะคะเราก็ได้อุดหนุนคุณป้านะคุณป้านั่งเย็บตุ๊กตาซารุโบโบเป็นงานแฮนด์เมดเลยแล้วดีไซน์คุณป้าไม่เหมือนใครในตลาดด้วยนะคะมาอุดหนุนคุณป้าได้ไปเดินตลาดทานอาหารเช้าเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางวันนี้เราจะไปชิราคาวะโกะหมู่บ้านมรดกโลกนะคะออกมาจากโรงแรมก็แค่นี้หัวมุมตึกเราก็จะเจอกับท่ารถบัสของเมืองทาคายาม่าเลยเราจองตั๋วไว้แล้วเขาให้ปริ้นอีเมลมาท่ารถเบอร์4นะคะใครอยากจองตั๋วล่วงหน้าออนไลน์แบบเราก็เข้าไปในเว็บนี้ได้นะคะส่วนจริงๆเราก็สามารถมาซื้อตั๋วที่ห้องขายตั๋วของที่นี่ก็เปิดเช้ามากนะคะ6:15ก็เปิดแล้วรถที่ไปชิราคาวะโกะเขาก็จะมีทั้งแบบที่ต้องจองที่กับแบบที่ไม่ต้องจองนะคะโดยมากก็จะมักจะเป็นแบบที่ต้องจองนะเราก็เลยจองล่วงหน้ามาแล้วก็คนไปเยอะเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เป็นทางเวสเทิร์นนะยุโรปเขาดูชอบไปกันเพราะว่าเป็นเมืองมรดกโลกด้วยมั้งค่ะนั่งรถผ่านเราก็จะได้ผ่านภูเขาเยอะเลยนะคะเพราะทั้งทาคายาม่าแล้วก็ชิราคาวะโกะเนี่ยเป็นเมืองที่รายล้อมไปด้วยเทือกเขานะเดี๋ยวเราใช้เวลา50 นาทีนะคะ9:35จากทาคายาม่าก็จะไปถึงชิราคาวะโกะตอน 10:25 นาทีค่ะรถจะมาจอดที่ท่ารถบัสของชิราคาวะโกะนะคะ
จริงๆแล้วชิราคาวาโกะและโกกายามะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมากว่า30 ปีเนี่ยนะคะกินอาณาเขตกว้างใหญ่หลายหมู่บ้านมากกว่าที่เรามาเที่ยวนะที่เรามาเที่ยวเนี่ยเป็นแค่หมู่บ้านส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นค่ะมีคนสนใจว่าฟางที่เอามามุงหลังคานี่มันหนามากเลยนะคะหนาแบบเกือบ2 ฟุต จำนวนชั้นนี่เยอะมากเพื่อป้องกันความหนาวจากหิมะเดินผ่านแค่บ้านหลังแรกก็ได้ทึ่งกับความสามารถในการมุงหลังคาของเขากันแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปดูหมู่บ้านจากมุมสูงกันก่อนดีกว่าจริงๆมี2 วิธีคือจะเลือกเดินขึ้นไปก็ได้นะคะหรือว่านั่งรถชัตเตอร์บัส200 เยนนะคะเราเลือกวิธีที่ง่ายกว่าแน่นอนค่ะชัตเตอร์บัสนะคะไปชิโรยาม่าออฟเซอร์วาทอรี่นะเป็นจุดที่จะชมหมู่บ้านรอบของวันนี้ก็คือ9 โมง 9 โมง 20 9 โมง 40 10 โมง 10 โมง 20 10 โมง 40นะคะเป็นแบบนี้ราคานะเท่าที่ลืมมาก็คือคนละ200 เยนนะคะค่ารถบัสจะต้องชำระด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะแล้วก็การนั่งรถขึ้นไปใช้เวลาไม่นานค่ะไม่ถึง10 นาทีหมู่บ้านชิราคาวาโกะเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโชกาวะนะคะแล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขาสูง 2,000 กว่าเมตรเนี่ยรอบๆหมู่บ้านเลยเขาบอกว่าหมู่บ้านชิราคาวาโกะก็เลยเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนิดนึงเพราะโดยเฉพาะฤดูหนาวที่เขามีหิมะตกหนักนะคะทางเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยมักจะโดนบล็อกโดยหิมะที่มันหนาแต่นั่นก็เป็นแค่ในสมัยก่อนนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยหมู่บ้านชิราคาวาโกะจะยิ่งดังมากในนักท่องเที่ยวที่จะอยากมาเที่ยวที่นี่ในช่วงฤดูหนาวนะคะโดยเฉพาะที่เขามีเทศกาลไลท์อัพนะชมวิวจากมุมสูงกันแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถชัตเทิลบัสขากลับนะคะแล้วไปเดินเที่ยวในหมู่บ้านกันวันนี้คุณป้าญี่ปุ่นช่วยบอกว่าวาดะเฮาส์ปิดนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าบ้านหลังอื่นในหมู่บ้านจะเปิดหรือเปล่าคือเหมือนที่เนี่ยจะมีเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีบ้านที่สำคัญหลังใหญ่แล้วเปิดเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชม3 หลังนะคะวาดะเฮาส์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าบ้านวาดะเนี่ยเคยเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนแล้วก็ทำการค้าด้วยนะคะประโยชน์หนึ่งของบ้านทรงกัชโชเนี่ยคือที่หลังคาสูงเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ใต้หลังคาเยอะซึ่งเอาไว้เก็บของนะคะของที่เป็นเศรษฐกิจสำคัญของเขาในยุคเอโดะเลยนะก็จะเป็นพวกผ้าไหมดินปืนเขาใช้คำว่าซิลค์ไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าไหมเลยหรือว่าเป็นแบบเส้นใยไหมเส้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สมัยนี้ดูท่าทางเขาจะเน้นไปทางงานจักสานนะคะซึ่งเป็นสกิลที่เขาได้จากการสานหลังคาน่ะเราว่าเดินหาร้านอาหารนะคะจริงๆก็ตรงท่ารถเลยล่ะแล้วก็ดูใน Google Map น่าจะเป็นร้านที่คะแนนรีวิวดีพอสมควรนะรีสอร์ทไอโรรินะคะว่าจะสั่งโซบะอย่างหนึ่งค่ะแล้วก็ที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกเซตเมนูเนาะมีทั้งเต้าหู้ทั้งเนื้อฮิดะทั้งหมูอะไรอย่างงี้กำลังสนใจว่าอันนี้แปลกดีคือเป็นเต้าหู้ทอดที่ใส่ไส้มัสตาร์ดระหว่างรออาหารก็เหลือบไปเห็นภาพนี้นะคะซึ่งเป็นการมุงหลังคาของบ้านที่ชิราคาวาโกะแห่งนี้ทำให้เรานึกได้ว่าเราเคยอ่านมาว่าที่เนี่ยเขาให้คุณค่ากับคำว่ายูอิค่ะยูอิคือการช่วยเหลือกันการแชร์แรงงานกันคล้ายๆกับการลงแขกบ้านเรานะก็คือหมู่บ้านเนี้ยมันโดดเดี่ยวใช่ไหมแล้วมีหน้าหนาวที่ค่อนข้างทรมานเขาก็จะต้องช่วยกันมุงหลังคาอะไรเงี้ยให้เสร็จก่อนที่หน้าหนาวจะมาเขาจะต้องช่วยกันกวาดหิมะที่มันบล็อกทางเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยนั่นก็คือเขาก็เลยให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะงั้นเขาก็อยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหมู่บ้านเขาไอโซเลต
เป็นเซตก็จะมีโหนี่อะไรเนี่ยข้าวไชเท้าดองโซบะนี่เต้าหู้นี่เป็นน้ำซุปนะคะในซุปดาชิปลาย่างจะเล็กกว่าในรูปหน่อย ภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้นอันนี้อะไรไม่รู้อะเนื้อหรือเปล่าไม่รู้ดูเหมือนเนื้อเค็มเลยอะไรอันนี้ก็ไม่รู้อะไรต้องชิมอีกเหมือนกันน้ำซุปใส่กิ้งเค็ม แต่ก็อูมามินะแบบว่าเค็มแบบนัวๆหน่อยแต่ก็เค็มเค็มต้องกินกับข้าวจริงน้ำซุปโซบะมันเข้มข้นมากเลยน้ำซุปโซบะจะใส่กว่าไอ้นี่เค็มมากชิมอะไรอีกดีอยากรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรอันนี้กินแล้วก็ อันนี้กินแล้วไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะหวานที่บอกว่าเป็นเต้าหู้แล้วก็มันเขียนว่า stuff with mustard มันน่าจะยัดไส้เนาะแต่เราไม่เห็นว่ามันมีไส้นะแต่เห็นน้ำมันเนี่ยมันมีอะไรขาวๆที่มันหนึบๆยืดๆเนี่ยค่ะน่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามัสตาร์ดแบบถ้าใครมีความรู้อาหารญี่ปุ่นมาสอนเราหน่อยนะไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไรแต่ก็กินจนหมดนะคะแล้วพอออกมาหน้าร้านเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกินร้านดังมากๆเลยเพราะคนเต็มเลยค่ะวันนี้รู้สึกตัวเองเป็นแมวกวักเลยอะ เข้าร้านไหนนะพอคนตามมาเพียบนี่ร้านนี้ตอนนี้ต้องมีบัตรคิวแล้วนะคะเรามาก่อนเที่ยงนิดหน่อยตอนนั้นยังชิวๆคนไม่เยอะอิ่มท้องแล้วก็มีแรงเดินค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านชิราคาวะโกะแห่งนี้กันนะคะเอาแบบเจาะลึกเลยเดินตั้งแต่หัวหมู่บ้านไปท้ายหมู่บ้านเลยค่ะนี่ก็คือบ้านคันดะนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในบ้าน3หลังที่เราบอกว่าเป็นเหมือนบ้านสำคัญของหมู่บ้านนี้นะคะก็มีคันดะมีวาดะแล้วก็นากาเซะนะคะทั้ง3หลังเนี่ยจะมีการเก็บเงินค่าเข้าประมาณ 3-400 เยนแต่ว่าไม่ได้แอมเราสักหลังเลยค่ะถ้าใครสนใจพวกวิถีชีวิตแบบเจาะลึกนะคะอย่าลืมแวะเข้าไปดูบ้านแล้วมาเล่าให้เราฟังกันด้วยนะคะตัวใหญ่อะค่ะโอ้มีปลาคาร์ฟมันหลบแดดเหรอร้อนมันหลบแดดปลายังร้อนเลยวันนี้ หลบแดดกันใต้สะพาน โอ้ตัวใหญ่มากอะใช่โอ้ใช่ค่ะเรามาหมู่บ้านชิราคาวะโกะวันนี้เป็นวันที่แดดดีฟ้าสดใสมากๆเลยค่ะดูวิธีแช่เย็นน้ำของที่นี่ค่ะเหมือนเอาน้ำจากบนภูเขามาแช่น้ำเป็นขวดขายได้เลยอันนี้เป็นร้านพุดดิ้งที่ทุกคนที่มาชิราคาวะโกะควรจะมาชิมนะคะเขาเพิ่งชนะการประกวดพุดดิ้งเมื่อปี 2022 ด้วยอันที่ชนะการประกวดเป็นอันที่อันข้างล่างใสๆข้างบนสีขาวเนี่ยนะคะแต่ว่าเราวันนี้เลือกชิมเป็นรสออริจินอลกับรสมัทฉะค่ะโอเค please ชิมรสออริจินอลกันก่อนพุดดิ้งเขาเนื้อเนียนมากแล้วแบบหวานละมุนค่ะไม่หวานจนเกินไปนะชิมชาเขียวบ้างอันนี้หวานกว่าชาเขียวนะจ๊ะชาเขียวขมๆอร่อยดีค่ะเวลาทานพุดดิ้งพยายามตักทานให้ถึงก้นถ้วยนะคะตรงก้นถ้วยมันจะเหมือนมีน้ำตาลไหม้ซึ่งขมๆนิดนึงแต่ว่าหอมอร่อยมากค่ะเดินต่อมาอีกหน่อยนะคะเราจะเจอกับศาลเจ้าที่ชื่อว่าชิราคาวะฮาจิมังชรายนะคะเป็นศาลเจ้าสำคัญของภูมิภาคชิราคาวะโกะเลยค่ะเขาบอกว่ามันเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่17คือก่อนยุคเอโดะอีกนะคะทุกคนเดินจนเจอสุดหมู่บ้านแล้วนะคะยังไม่เจอแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของหมู่บ้านนี้ค่ะตอนนี้เรากำลังเดินออกมาเจอจุดที่คนเยอะ เพราะว่าเราจะเดินไปให้ถึงจุดชมวิวบ้าน3หลังนะคะไกลจากท่ารถบัสประมาณเป็นกิโลอยู่ถึงมุมท
ถ่ายบ้านสามหลังแล้วนะคะ เราต้องเดินเข้าไปตรงกลางของคันนานะเดี๋ยวเราถึงจะเห็นแลนด์มาร์คเช็คแล้วนะคะบ้านสามหลังนี้มักจะอยู่ในโปสเตอร์หรือว่าสัญลักษณ์ของหมู่บ้านชิดาคาวาโกะเราเลยต้องมาตามหาให้พบค่ะเดินหมดหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราเดินย้อนทางกลับไปที่ขึ้นรถบัสของเรานะคะขากลับเนี่ยเราเดินเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งมันคู่ขนานกับขามานะขามามันจะเป็นแบบที่ผ่านเข้าไปในบ้านทรงกัชโชนะคะขากลับเนี่ยจะเป็นบ้านที่เป็นทรงเตี้ยๆเป็นทรงโมเดิร์นมากขึ้นนะคะก็ได้ดูบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแล้วระหว่างเดินเราก็ยังเจอจุดชมวิวนะคะซึ่งมองเห็นแม่น้ำโชกาวะสีเขียวสดใสสวยมากเลยแล้วใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีนิดๆละเรามาช่วงกลางเดือนตุลาคมค่อนไปทางปลายเดือนเนี่ยก็มีใบไม้เปลี่ยนสีให้เห็นบ้างนิดหน่อยค่ะเราเดินกลับมาที่ท่ารถบัสนะคะรถเราจองไว้รอบ3:45เนี่ยนี่เราเสร็จเร็วกว่าเวลาหน่อยประมาณ40นาทีเดี๋ยวต้องมารอก่อนเราลองเดินเข้าไปถามในห้องขายตั๋วนะคะว่าเรามีตั๋วรอบ3:45แต่ว่าเราอยากไปเร็วกว่านั้นได้ไหมเขาก็เลยเขียนแก้เวลาให้บนอีเมลเราเนี่ยค่ะแล้วเราก็สามารถถือเดินขึ้นรถบัสที่มันเป็นน่าจะเป็น non reserve seat ได้เลยกลับมาถึงท่ารถโนฮิบัสของทาคายาม่านะคะตอนแรกเราจะแวะเข้าไปซื้อตั๋วสำหรับที่จะไปคามิโคจิพรุ่งนี้แต่เราแพลนว่าจะใช้พาสที่ชื่อว่า Alpine Crossing Ticket นะคะเขาบอกว่าต้องซื้อวันต่อวันให้มาซื้อพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะกลับมาเร็วก็เลยมีเวลานะคะที่พักของเราชั้น2เขามีคาเฟ่นะคะซึ่งเขาให้บัตร Welcome Drink เรามาตอนเช็คอินเนี่ยคนละ1ใบนะคะเราก็ได้2ใบเนี่ยเรามาใช้บริการคาเฟ่แห่งนี้ซะหน่อยปรากฏว่าเครื่องดื่มแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันดีมากเลยนะเหมือนร้านคาเฟ่แบบมินิมอลแพงๆเลยอะเป็น Welcome Drink ที่น่าประทับใจจริงๆค่ะกลับมาที่ห้องก่อนที่จะไปทานอาหารเย็นกันก็พบว่าเขาเอาผ้าเช็ดตัวกับน้ำดื่มมาแขวนไว้ให้หน้าห้องแล้วเพราะว่าเราเลือกป้ายที่แปะไว้ว่าไม่ต้องทำความสะอาดห้องนะคะซึ่งเราจะได้ของขวัญ1ชิ้นเป็นคำขอบคุณด้วยนะเข้าห้องพักผ่อนกันได้แป๊บหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าเราต้องรีบไปจองร้านอาหารเย็นนี้ก่อนนะคะเราจะพาไปร้านเนื้อย่างฮิดะร้านเด็ดนะคะ1ใน2ร้านที่คนไทยมากันเยอะมากๆเลยอันนี้ชื่อร้านว่าฮิดะบีฟมารุอากิค่ะนี่ดูรางวัลซะก่อนรางวัลเยอะมากเขาเป็นเหมือนบูชเชอร์ช็อปด้วยนะคะคือมีเนื้อขายด้วยอันนี้เมนูเข้าไปจองร้านกันก่อนว้าวทางเข้าร้านมี2ทางนะคะคือทางที่ผ่านร้านเนื้ออันนี้นะคะกับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นประตูที่เข้าสู่ร้านโดยตรงเลยพอเข้ามาแล้วรีบเดินเข้าไปหาเคาน์เตอร์จองโต๊ะนะคะเราจะต้องไปลงชื่อไว้นะนี่เรามา5 โมงเย็นคนก็มาเยอะมากแล้วค่ะพอใกล้ๆ6 โมงคิวก็เต็มแล้วนะสำหรับวันนี้ได้โต๊ะแล้วในที่สุดรอ2 ชั่วโมงให้รีบมาจองคิวนะคะเพราะเขารับประมาณ60ที่นั่งไม่ใช่60ที่นั่ง60คิวอะแล้วเขาก็ปิดรับมีคนพลาดแค่เกือบ6 โมงก็คิวเต็มแล้วโอเค thank you ตามนิยามฮิดะกิวเนี่ยจะต้องเป็นวัวสีดำนะคะพันธุ์ที่เป็นขนสีดำแล้วก็จะต้องเลี้ยงอยู่ในเขตกิฟุเขตฮิดะรีเจียนเนี่ยอย่างน้อย14 เดือนขึ้นไปนะเป็นไดฟ์สเต็กที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ A5 2,980 เยนพวกอลาคาร์ทเนาะถ้าใครกินเนื้อหลายคนอ่ะจานใหญ่ที่มิกซ์กันก็คุ้มอยู่แต่เรากินคนเดียวเราก็ว่าจะเอา A5 ที่เป็น Special Short Rib มาอีกทีนึงถ้ามา 3-4 คนอ่ะ A5 ก็มี 7,880 2 คนก็อาจจะอิ่มพอดีหรือว่าแบบนี้เลย A5 ที่รวมทุกอย่าง 6,800 เยนเราว่า A5 แล้วก็
ฮิดะกิวที่นี่เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะแล้วก็ยังมีหมูไก่ซีฟู้ดให้เลือกซึ่งราคาค่อนข้างดีด้วยนะไม่แพงเกินไปใครที่มีเพื่อนไม่ทานเนื้อก็ยังพาเพื่อนมาได้นะคะเรากำลังมาแล้วสิบุตะอะไรโอเคโอเคอันนี้เนื้อส่วนช็อตริบนะคะที่เป็น A5 เราก็ดูไม่ได้เป็นมากนะแต่ก็ดูว่าเห็นว่ามันแทรกเข้าไปอยู่ในทุกส่วนของเนื้อเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เนื้อหั่นเตานะคะอยากจะปิ้งแล้วอะดูมันแล้วมันจะต้องแบบละลายในปากแน่ๆเลยเนื้อนี้ไปชิมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไปก่อนเลยอันนี้ช็อตริบลูกเต๋าโหดูมันความมันแทรกมาร์บลิงสกอร์ดูไม่เป็นหรอกแต่รู้แต่ว่ามันดูมีมันอยู่เยอะมากสวยงามนี่เป็นช็อตริบนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าคาวบีแล้วนะมันนุ่มมากนะคะทุกคนนุ่มจนคิดว่าที่เคยกินที่เมืองไทยเนี่ยมันของจริงใช่ไหมนะมาชิมลูกเต๋ากันบ้างนะฮิดะ A5 ฮิดะกิว A5 แบบลูกเต๋าว่าจะลองใส่อันนี้เข้าไปหน่อยมันน่าจะหวานขึ้นไม่รู้เขากินกันยังไงเนี่ยอันเนี้ยที่เขาให้มาถ้วยเล็กๆบอกว่ากินกับเนื้อเนี่ยมันจะมีรสหวานนิดๆนะคะแล้วเดี๋ยวจิ้มซอสโชยุเป็นโชยุที่บอกว่ามีรสหวานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยหวานอะไรนี่มันแตกเยิ้มกระจายในปากเลยนะคะต้องมาลอง A5 ให้ได้ที่ฮิดะสักครั้งในชีวิตนะคะสำหรับสายเนื้อส่วนตัวของเราอะเราชอบแบบย่างเยอะนิดนึงให้เกรียมนิดนึงเพราะว่าพอมันเยอะอะพอเราย่างเกรียมมันจะมีความหอมของมันมากๆเลยออกมาค่ะวันนี้ฟินกันแล้วนะคะสำหรับเนื้อฮิดะ A5 เดี๋ยวตอนหน้านะคะเราจะพาไปฟินกับธรรมชาติกันบ้างปีนี้เป็นที่ท่องเที่ยวที่ฮิตมากๆจริงๆในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะกับอุทยานคามิโคจินะคะเราจะพานั่งรถบัสจากทาคายาม่านะคะไปที่คามิโคจิแล้วก็จากคามิโคจินะคะเราจะพาไปนอนที่เมืองมัตสึโมโตะนะคะเราไปชิมของอร่อยๆกันต่อที่มัตสึโมโตะด้วยค่ะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นตอนที่3ของ JP On The Go ในภูมิภาคจูบุแล้ววันนี้เราจะไปที่เที่ยวยอดฮิตของปีนี้นะคะนั่นคือคามิโคจิค่ะโดยเราจะเดินทางจากเมืองทาคายาม่าไปที่คามิโคจิแล้วก็ไปจบวันที่เมืองมัตสึโมโตะค่ะอันนี้เป็นการเดินทางข้ามเทือกเขา Japanese Alps เลยนะคะไปติดตามชมกับเราได้เลยนะขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้คามิโคจิสวยสุดๆเลยค่ะกับกลางเดือนตุลาคมที่ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังพีคเนี่ยครึ่งกว่านะคะเราจะไปคามิโคจิกันแต่เช้ารีเซพชันโรงแรมเลยยังไม่เปิดเขาก็ให้ใส่กุญแจไว้ในบ็อกซ์แล้วก็เดินออกไปได้เลยการเดินทางวันนี้เราจะใช้พาสที่ชื่อว่า Alps Crossing Ticket นะคะเราสามารถซื้อออนไลน์ได้ตามเว็บนี้หรือว่ามาซื้อที่ห้องขายตั๋วที่ทาคายาม่าโนฮิบัสเซ็นเตอร์ก็ได้ค่ะห้องขายตั๋วเขาเปิดตั้งแต่ 6:15 นะได้มาแล้วนะคะ Alps Crossing Ticket ก็คือใช้ตั้งแต่ทาคายาม่าไปฮิรายุออนเซ็นเพื่อเปลี่ยนรถไปที่คามิโคจิเนาะแล้วก็ไปที่บัตรทางขวาก็จะไปจากคามิโคจิไปสถานีชินชิมะต่อรถไฟนะคะไปที่มัตสึโมโตะอีกทีหนึ่งตั๋วเนี่ยออกวันนี้นะคะวันที่20ใช้ได้ถึงวันที่24ก็คือเราก็จะไปนอนค้างคามิโคจิอะไรก็ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่า Alps Crossing Route Ticket เพราะว่ามันเหมือนเป็นการข้ามเทือกเขาแอลป์ของญี่ปุ่นนั่นแหละ
จริงๆพาสนี้สามารถไปที่เที่ยวอื่นๆได้อีกนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บนะเรามารอที่ท่ารถเบอร์ 5 นะคะเพื่อจะนั่งรถบัสไปที่ฮิรายุออนเซ็นก่อนค่ะอย่าลืมนะคะ 7 โมงตรงเวลาคือล้อหมุนเลยนะคะบัสที่นั่งจากทาคายาม่าไปที่ฮิรายุออนเซ็นเนี่ยมีวันหนึ่งเป็น10 รอบเหมือนกันนะคะแต่เราเลือกรอบที่เช้าที่สุดคือ 7 โมงเช้านะคะเพื่อเราจะได้ไปถึงคามิโคจิให้เช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเราไม่ได้แพลนที่จะนอนพักนะคะคามิโคจิ Thank you Thank you รถที่ไปคามิโคจิจากฮิรายุออนเซ็นนะคะจะมีประมาณทุกครึ่งชั่วโมงอันนี้เรามีเวลาต่อรถ2 นาทีจากคันเดิมนะคะเราก็รีบขึ้นเลยใครที่ไม่สามารถเดินเยอะหรือไม่มีเวลาพออาจจะนั่งรถบัสคันนี้ไปลงที่คามิโคจิบัสเทอร์มินอลเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะขอลงที่ไทโชพรก่อนมาลงที่ป้ายไทโชอิเกะนะคะหรือไทโชพรนั่นเองเส้นทางที่เราเลือกเดินสำรวจความสวยงามของคามิโคจิวันนี้เริ่มต้นจากไทโชพรตรงนี้นะคะแล้วก็จะไปที่ทาชิโร่พรแล้วก็ค่อยไปถึงกัปปะบาชิหรือกัปปะบริดจ์นะระยะทางโดยรวมประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเข้าห้องน้ำก่อนตรงนี้มีห้องน้ำสาธารณะนะคะได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันไหมคะอันนี้คนเขาพกมาไว้สำหรับไล่หมีนะคะเพราะป่าแถบนี้เราจะพบเจอหมีได้เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะที่นี่นะคะช่วยบริจาคคนละ100 เยนต่อครั้งนะเดินลงมาจากห้องน้ำนิดเดียวนะคะเราก็จะถึงไทโชพรกันแล้วตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นบึงนะคะถ้าพรก็แปลว่าบึงนะจริงๆก็ดูคล้ายเกือบจะเป็นทะเลสาบอยู่นะสำหรับเรามันก็ดูกว้างใหญ่พอสมควรค่ะตรงนี้เป็นจุดที่สวยเพราะว่ามันจะมีเทือกเขาภูเขานะคะแล้วก็วันที่น้ำนิ่งเนี่ยมันจะสะท้อนกับน้ำเป็นเหมือนกระจกเลยวันนี้ตอนเช้าเนี่ยก็ยังมีลมนิดๆนะคะเราพอเห็นเงาสะท้อนแต่ก็ยังไม่ได้นิ่งมากๆโอ้สวยนะภูเขาที่เราเห็นตรงหน้าที่มียอดขาวๆนิดนึงเนี่ยนะคะมีความสำคัญเพราะว่าเขาเป็นภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่อันเดียวที่เดียวใน Northern Alps แถวนี้นะคะเขาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดบึงไทโชขึ้นมาในปี 1915 จากการระเบิดของเมาส์ยาเกะดาเกะนี่แหละค่ะตอนนี้เราติดสอยกลุ่มคุณลุงคุณป้าชาวญี่ปุ่นไปให้เขาพกกระดิ่งให้เรา เขาไล่หมีให้เราการเดินเที่ยวที่นี่ก็เป็นการเดินที่ไม่ได้ลำบากนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยวด้วยมีคนเดินเป็นเพื่อนเยอะแยะเลยเราเดินมาแล้ว 0.7 กิโลเมตรกับปะบาชิอีก 3.2 แต่เดี๋ยวก่อนถึงกับปะบาชิเราจะไปบัสเทอร์มินอลก่อนนะคะไปจองรถขากลับของอัลปิโก้ก่อนนี่มาทำความรู้จักเมาส์ยาเกะดาเกะหน่อยนะคะเขาบอกเมาส์ยาเกะดาเกะเนี่ยความสูง 2,455 เมตรยังเป็นภูเขาไฟที่แอคทีฟอยู่การระเบิดครั้งล่าสุดของเมาส์ยาเกะดาเกะคือปี 1962 นะคะไหนเขาเจอหมีกันเมื่อไหร่นู่นออกัสเนี่ยสิงหา11 สิงหาบ่ายโมง1 ตัวตอนนี้หมีคงใกล้จำศีลแล้วเหรอ นี่เราต้องตรงนี้มีแบร์เบลสั่นก่อนตลาดหมีจงออกไปเย้ ที่เรามาคามิโคจิตอนนี้นะคะเป็นช่วงพีคของใบไม้เปลี่ยนสีของเขาแล้วค่ะประมาณช่วงค่อนไปปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะโดยที่คามิโคจิไม่ได้เปิดให้เข้าตลอดทั้งปีนะคะคนที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่จะเข้าได้เฉพาะวันที่17 เมษายนถึงวันที่15 พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะมาถึง
ถึงทาชิโร่พรนะคะเขาบอกว่าข้างหลังฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขาชื่อร็อบยากุซังแอนคาซุมิซาวะดาเกะฝนที่ตกจากบนภูเขาเนี่ยมันก็จะลงมาทำให้เป็นน้ำที่ซึมอยู่ในทาชิโร่พรแห่งนี้นะคะอันนี้เป็นแบบเหมือนบึงตื้นๆเองนะลึกสุดเนี่ยเคยลึกเมื่อตอนปี 1915 เนี่ย 5 เมตรแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนมันตื้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเหมือนพืชที่ตายมันทับถมกันเนี่ยทำให้บึงมันตื้นขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้กลายเป็นเหมือนเวทแลนด์คือเป็นดินชุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยงามเราเลือกเส้นทางเดินเลียบแม่น้ำน่าจะชื่อว่าอะไรนะอาซุสะริเวอร์ถ้าไม่ผิดนะคะตรงนี้เมฆเริ่มบังภูเขาแล้วนะคะตามพยากรณ์อากาศก็คือตอนเที่ยงบ่ายเนี่ยอาจจะมีฝนตกนะถึงแม้ว่าอากาศอาจจะไม่ได้เป็นใจ 100% นะคะแต่วันนี้เราก็ยังเพลิดเพลินกับการเดินชมธรรมชาติที่นี่นะมันมีบรรยากาศฟีลดีอะค่ะฮีลใจได้ดีมากเลยเราเดินมาเจอกับอนุสาวรีย์ของคนสำคัญของคามิโคจินะคะชื่อว่าคุณวอเตอร์เวสตันนะคุณวอเตอร์เวสตันเป็นชาวอังกฤษเป็นมิชชันนารีนะคะที่เป็นผู้เผยแพร่การปีนเขาเดินป่าเนี่ยให้กับชาวญี่ปุ่นได้รู้จักแล้วก็เรียกภูเขาแถบเนี้ยว่า Japanese Alps นะคะแล้วก็ยังเป็นผู้เผยแพร่เขียนหนังสือเผยแพร่ความสวยงามของ Japanese Alps เนี่ยให้กับชาวโลกได้รู้จักอีกด้วยแล้วพอเราเดินมาเจอคุณวอเตอร์ตรงนี้เราก็รู้ว่าเราเดินหลงทางจากที่คาดไว้ค่ะความตั้งใจเราอะ เราจะเดินทางที่สั้นกว่าเพื่อไปบัสเทอร์มินอลต้องเป็นเส้นสีเทาแต่ตอนนี้เราเดินแยกมาแล้วก็ข้ามสะพานอะไรมาเรียบร้อยค่ะเลยมาอยู่ฝั่งเส้นสีส้มทางเนี้ยนี่ you are here เราตั้งใจจะเดินเส้นข้างนี้เพื่อจะไปบัสเทอร์มินอลก่อนไปจองรอบรถขากลับ ก็เลยเดินไกลเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปโผล่กับปาปาชิก่อนแล้วก็ต้องไปจองรอบรถที่บัสเทอร์มินอลนะคะแต่ก็ไม่เสียใจเลยนะคะที่เดินหลงเพราะว่าการได้เดินฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอาซุสะนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราข้ามกับปาปาชิไปเดินอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะได้เห็นวิวที่มันแตกต่างกันไปค่ะเดินไปเดินมาหลงทางมาทางอ้อมไกลหน่อยแต่ก็เดินสบายๆนะคะที่นี่อ๋อนั่นคือบัสเทอร์มินอลเดี๋ยวเราต้องเดินวนไปบัสเทอร์มินอลรูทตรงนู้นที่จอดรถบัสที่เราอยากจะไปจองรถแต่อยู่กันคนละฝั่งแม่น้ำสวยงามจริงต้นไม้ที่อยู่ข้างๆแม่น้ำอาซึสะตรงใกล้กับสะพานกับป่านี่เปลี่ยนสีสวยมากแล้วค่ะทุกคนและแล้วเราก็ทำได้นะคะกับระยะทางน่าจะประมาณ4กิโลเมตรเรามาถึงสะพานกับป่าแล้วนี่ตรงนี้มีร้านแอปเปิลพายมีไอติมแอปเปิลด้วยนะแล้วก็มีแอปเปิลพายคะแนนรีวิว Google ดีแล้วก็น้องเรามาชิมบอกว่าอร่อยเดินทางไกลสำเร็จแล้วต้องมาเติมพลังกันหน่อยค่ะร้านนี้เขาดังแอปเปิลพายนะคะโอเค thank you ไปนั่งทานข้างนอกกันไอติมแอปเปิลเป็นไงคะ
มันหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยดีนะคะเดี๋ยวต้องมาชิมกันแอปเปิลพายเขาเนี่ยไม่หวานเกินไปนะคะไส้ตัวแอปเปิลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะแช่อิ่มมาเนี่ยก็จะไปออกเป็นรสเปรี้ยวๆธรรมชาติของแอปเปิลค่ะอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานกัปปะนะคะข้ามแม่น้ำอาซุสะไปอีกฝั่งหนึ่งจริงๆแล้วกัปปะเนี่ยมันเป็นเหมือนสัตว์ในนิยายนิทานปรัมปราของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นตัวที่ดูแบบร้ายๆเหมือนกันนะเท่าที่อ่านเนี่ยเหมือนชอบกินเด็กอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าอันนี้เขามาทำกัปปะเป็นมาสคอตของที่นี่ก็มีตุ๊กตากัปปะเลยน่ารักเชียวล่ะค่ะวิวของภูเขาจากสะพานกัปปะเนี่ยเป็นวิวยูนิคของคามิโคจิตรงบริเวณนี้เลยนะคะเราก็ต้องมาถ่ายรูปกันซะหน่อยนะวันนี้เนี่ยเราว่าคนที่สะพานกัปปะเนี่ยน้อยกว่าปกตินะคะเท่าที่เคยดูไลฟ์แคมมาเนี่ยแสดงว่าวันนี้คนอาจจะกลัวฝนตกนะคะตอนนี้ลมฝนเริ่มมาละเดี๋ยวเราเดินเลียบแม่น้ำอาซุสะอีกฝั่งหนึ่งนะคะย้อนทางกลับไปที่คามิโคจิบัสเทอร์มินอลเพราะว่าเราจะไปจองรอบรถบัสที่เราจะกลับไปมัตสึโมโตะกันค่ะขั้นตอนก็คือเราจะต้องเดินไปที่ห้องขายตั๋วของบริษัทอัลปิโกนะคะเอาบัตร Alps Crossing Ticket ของเราเนี่ยไปจองรอบรถบัสนะคะรถบัสอันนี้เราจะนั่งไปสถานีรถไฟที่ชื่อว่าชินชิมะก่อนแล้วจากนั้นค่อยต่อรถไฟไปที่มัตสึโมโตะอีกทีค่ะ Alps Crossing Ticket ให้เขานะคะแล้วก็บอกเวลารถที่เราจะไปนี่เราเล็งรอบบ่ายโมง20เอาไว้แล้วก็โอเคโอเคโฟโอเค thank you โอเค thank you เขาบอกว่าให้โชว์พร้อมกัน2อย่างนะคะมีรถบัสกลับแล้วเรามีเวลานะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปทานอาหารกลางวันบนชั้น2ของบัสเทอร์มินอลนะคะมีร้านอาหารที่คะแนนรีวิวดีใช้ได้เลยเมนูอาหารกลางวันมีพวกข้าวหมูทอดข้าวแกงกะหรี่มีราเมงโซบะอุด้งอันนี้ก็โตก็ใส่มานี่ข้าวหมูทอดน่าทานเชียวคัสด้งเสิร์ฟพร้อมซุปส่วนของเราข้าวแกงกะหรี่เนื้อกับไก่ทอดจานใหญ่มากอาหารไปกินข้าวกันร้านนี้อาจจะวิวไม่สวยเท่าตรงกับปะบาชินะคะแต่เราว่าอาหารอร่อยจานใหญ่แล้วก็คิดว่าน่าจะราคาถูกกว่าตรงบริเวณที่แถวกับปะบาชิด้วยนิดนึงค่ะเรียบร้อยการเที่ยวคามิโคจิวันนี้ของเราเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปนะคะข้ามเทือกเขาเจแปนแอลแล้วไปเมืองมัตสึโมโตะที่นอนของเราคืนนี้กันถือเป็นครึ่งวันในคามิโคจิที่ประทับใจนะคะถึงแม้ว่าเวลาจะดูเหมือนน้อยแต่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้เที่ยวอย่างเร่งรีบนะก็มีความชิลแล้วก็ได้ชื่นชมบรรยากาศของที่นี่เยอะเพียงพอระดับหนึ่งเลยล่ะแล้วพอครึ่งบ่ายฝนก็ตกตามคำพยากรณ์อากาศเลยค่ะเดี๋ยวเรารอรถตรงนี้นะแล้วก็จะไปเมืองมัตสึโมโตะกันรถบัสรอบที่เรามาเนี่ยเขามีการเพิ่มรถเป็น2คันด้วยนะคะเราคิดว่าเขาก็คงจะดูจำนวนนักท่องเที่ยวที่จองแล้วก็เพิ่มรถให้เพียงพอกับความต้องการค่ะใครที่ได้มาญี่ปุ่นในช่วงกลางค่อนไปทางปลายเดือนตุลาอย่างเราอะค่ะอยากชมใบไม้เปลี่ยนสีที่พีคเนี่ยก็ต้องมาแถบเจแปนแอลป์เนี่ยนะคะที่คามิโคจิก็ได้หรือตอนหน้าเราจะพาไปฮาคุบะก็เป็นอีกที่ที่พีคค่ะรถบัสของเรามาถึงสถานีชินชิมะแล้วนะคะเราสามารถใช้บัตรAlps Crossing Ticket ของเราเนี่ยขึ้นรถไฟได้เลยไม่ต้องเอาไปแลกอะไรนะคะตอนนี้เขามารอต่อแถวกันเข้าสถานีแล้วค่ะเหมือนทุกคนก็มีปลายทางที่มัตสึโมโตะเหมือนกันนะสถานีชินชิมะก็ดูเป็นสถานีเล็กๆนะคะเราไม่เห็นรถไฟขบวนอื่นผ่านมาเลยนะก็น่าจะมีแค่สายที่ไปกลับมัตสึโมโตะเนี่ยแหละเดี๋ยวเราต่อรถไฟขบวนนี้อีก
ครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะไปถึงสถานีมัตสึโมโตะมาถึงมัตสึโมโตะสเตชันแล้วนะคะตั๋วที่เป็นกระดาษ L Crossing ของเราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเขาจะตรวจตั๋วเราด้วยนะตอนเราเดินออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราแพลนจะซื้อตั๋วนะคะสำหรับพรุ่งนี้เพราะเราจะไปฮาคุบะซึ่งรถไฟของเราเนี่ยรอบตั้งแต่ก่อน6 โมงเช้าอีกนะคะแล้วก็ตอนแรกเราจะไปที่ห้องขายตั๋วนะคะเพื่อจะซื้อตั๋วแต่เขาเขียนป้ายบอกไว้ว่าถ้าเป็น foreigner เป็นชาวต่างชาตินะคะให้ไปซื้อตั๋วฝั่งตรงข้ามนะคะซึ่งเป็น JR East Welcome Center อันนี้คือห้องซื้อตั๋วที่ตอนแรกเราจะมานะคะคนเยอะด้วยเขาบอกว่า foreigner ให้เดินไปฝั่งตรงข้ามนะแล้วเดี๋ยวเราพาไปค่ะคำว่าฝั่งตรงข้ามก็คือแค่หันหน้าออกจากที่ขายตั๋วนะคะมองมาฝั่งตรงข้ามเลยนะหาป้ายอันนี้นะคะ JR East Welcome Center Matsumoto นะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวเป็นภาษาอังกฤษได้ดีกว่าแล้วเขาก็จองตั๋วรถไฟไปฮาคุบะให้เราเรียบร้อยค่ะออกจากสถานีมัตสึโมโตะนะคะทางออกที่เป็นตรงกลางเนี่ยโรงแรมเราจะอยู่ทางตึกที่เป็นอัลบิโกบาร์เซ็นเตอร์ค่ะคือเลี้ยวขวาไปของเราห่างจากสถานีมัตสึโมโตะประมาณ400 เมตรนะคะโดยเราจะเข้าซอยข้างๆตึกอัลบิโกเห็นไหมคะตึกที่มีรูปรถบัสอยู่ตรงนั้นโรงแรมที่พักของเราวันนี้มีความพิเศษนะคะอาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าเขาซ่อนตัวอยู่บนชั้น6ของห้างขายหนังสือชื่อมารุเซนและเขาก็ชื่อว่าโฮเทล M มัตสึโมโตะค่ะใจโสดเลย ง่ายทางเข้าโฮเทล M มัตสึโมโตะจริงๆในช่วงที่ห้างเปิดนะคะเราสามารถเดินเข้าทางด้านหน้าที่ตะกี้เราเดินมาได้เลยนะแล้วก็เดินตัดทะลุมาจนถึงลิฟต์ทางด้านหลังของห้างได้แปลกดีมากเลยค่ะ คือเขาเป็นร้านเครื่องเขียนใช่ไหมข้างล่างร้านเครื่องเขียนหนังสือแล้วชั้น6ก็ทำเป็นโรงแรมกับแคปซูลเขาบอกห้องน้ำในห้องมันจะเล็กนะแต่ก็ไซส์ปกติของญี่ปุ่นนะคะเขาบอกว่าห้องน้ำรวมใหญ่กว่าถ้าอยากจะใช้แต่จะมีเวลาแยกหญิงชายห้องน้ำนี้ก็ปกติไซส์ญี่ปุ่นห้องก็สะอาดสะอ้านไม่ได้แคบแบบสุดๆนะเราว่าโอเคอยู่ลืมบอกว่าที่รีเซพชันเราเช็คอินแล้วเราก็รับกระเป๋าที่เราส่งมาจากทาคายาม่าตั้งแต่2 วันที่แล้วค่ะเขาก็รับแล้วก็เก็บไว้ที่โรงแรมให้เราอย่างเรียบร้อยดีเดี๋ยวใกล้จะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอไปเดินเที่ยวเมืองมัตสึโมโตะกันสักนิดนึงนะลืมบอกว่าที่โรงแรมนี้เขาก็มีกฎว่าเวลาเข้ามาจะต้องถอดรองเท้าแล้วเก็บไว้ในล็อกเกอร์ทุกคนนะคะจุดหมายแรกของเราในเมืองมัตสึโมโตะก็คือสัญลักษณ์สำคัญของเมืองค่ะปราสาทมัตสึโมโตะนั่นเองเราจะใช้วิธีการเดินนะคะประมาณ1 กิโลเมตรไปยังปราสาทนี้เพราะว่าเราจะได้ชมเมืองไปด้วยพร้อมๆกันนะไม่อยากจะบอกว่าเหตุผลจริงๆก็คือเราตกรถเมล์นะคะแล้วก็ถ้ารอรอดรถบัสต่อไปก็คิดว่าอาจจะมืดไปซะก่อนแล้วหรือเปล่า White Cat Statue White Cat ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซะหน่อยเพราะนึกถึงเจ้าเหมียวขี้งอนที่บ้านนะคะเดินไปที่ปราสาทเนี่ยเราจะผ่านถนนนาวาเตะโดรินะคะที่มีกบอยู่ด้านหน้าปากซอยนะคะกับศาลเจ้าโยชิฮาระนะซึ่งจริงๆทั้ง2 แห่งนี้เป็นที่ที่เราควรจะมาอีกที่หนึ่งในเมืองมัตสึโมโตะนะคะแต่วันนี้เราต้องตัดใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าฝนกำลังครึ้มมาแล้วนะคะเราเลยเลือกไปที่ปราสาทมัตสึโมโตะก่อน1 กิโลจากที่พักนะคะมาถึงแล้วนะคะปราสาทมัตสึโมโตะหรือว่าชื่อเล่นเขาคือปราสาทอิกาเพราะว่ามีภายนอกเป็นสีดำนั่นเองปราสาทนี้นะคะมีความสำคัญกับญี่ปุ่นเลยนะเขาได้รับการยกย่องให้เป็น1 ใน 5นะคะสมบัติของชาติญี่ปุ่นเลยโดยที่เขาเป็นอันที่ปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดอีกต่างหากนะคะ
เขาเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 1592 เลยค่ะแล้วก็มีถึง 6 ชั้นด้วยกันนะวันนี้เรามาช้านะคะเลยไม่ได้เข้าไปชมในปราสาทนะถ้าเข้าชมในปราสาทก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยค่ะหลังจากดูปราสาทแล้วเราเดินกลับมาที่นาวาเตะสตรีทนะคะถนนนี้มีชื่อเล่นว่า Frog Street หรือว่าถนนกบนะเพราะว่าสมัยก่อนแม่น้ำเมโตบะข้างๆถนนเนี่ยเขามีกบอยู่เยอะก็เลยตั้งชื่อตามนั้นนะคะเรามาถึงเขาปิดกันค่อนข้างเกือบหมดละร้านเราก็เลยเดินไปที่ร้านอาหารเย็นนี้ดีกว่าต่อให้ฝนตกนะคะแต่เราก็สู้ตายมารอราเมงตั้งแต่ก่อนร้านเปิดมินชูซากุระร้านดังแค่ไหนลองดูสิคะคนมายืนต่อรอเยอะแยะตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยถ้ามาก่อนร้านเปิดให้มาเข้าแถวตรงเก้าอี้ตรงข้ามร้านนะคะหน้าร้านพอร้านเปิดเขาก็จะเปิดไฟเปิดประตูออกมาเอาเมนูมาให้เราเดี๋ยวเราต้องกดสั่งที่ตู้แล้วก็จ่ายเงินก่อนที่จะไปนั่งกินนะคะโอเคสั่งได้นี่อันนี้เป็นกาลิกน้ำมันกาลิกแล้วก็อีกนี่ไงเกี๊ยวซ่าอีกหนึ่งชิมเกี๊ยวซ่าหนึ่งโอเคสั่งเสร็จรอรับคูปองแล้วก็เอาให้น้องพนักงานนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพามานั่งที่โต๊ะหรือว่าเคาน์เตอร์บาร์ค่ะเราสั่งเป็นซุปเขาเป็นซุปมิโซะหมดเลยนะคะที่เนี่ยแต่อันนี้จะเป็นแบบที่ใส่น้ำมันดำๆคือน้ำมันกระเทียมแล้วก็แบบเพิ่มหมูชาชูกับไข่ด้วยอันนี้ก็น่าจะเค็มเหมือนกันไหมเบสมันอันนี้เป็นราเมงมิโซะใส่หมูสับเผ็ดเราว่าใครที่ชอบราเมงที่น้ำข้นๆหน่อยเนี่ยน่าจะชอบราเมงร้านนี้ค่ะเขาจะเป็นสไตล์ซุปมิโซะแล้วก็ใส่หมูสับเผ็ดบ้างหรือว่าอย่างของเราใส่น้ำมันกระเทียมนะเราว่าทำให้เพิ่มความหอมของน้ำซุปมากเลยแล้วตัวเส้นตัวหมูชาชูเนี่ยอร่อยแนะนำให้สั่งแบบที่มันเพิ่มหมูชาชูเป็น3ชิ้นนะคะแล้วก็ส่วนสำหรับเกี๊ยวซ่าก็มาตรฐานนะทอดออกมาได้ดีทานกับราเมงก็เข้ากันตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยอิ่มแล้วกับคืนนี้วันนี้เป็นวันที่เดินเยอะสุดในทริป กำลังก้าวย่างอย่างเชื่องช้ากับโรงแรมนะคะเดี๋ยวก่อนกลับโรงแรมเราต้องแวะซื้ออาหารเช้าพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผ่านลอสันหรือ Family Mart เนี่ยก็จะไปซื้อไว้พรุ่งนี้เราออกกันแต่เช้ามากรถไฟเที่ยวตี 5:56 นาทีใช่ค่ะอาหารเช้าในทริปนี้แทบทุกเช้าเลยเราก็จะฝากท้องไว้กับ Family Mart ลอสันอะไรเป็นหลักเลยเนาะสวัสดีค่ะตอนที่ 4 ของ JP On The Go ในจูบุวันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังเมืองที่เขาโด่งดังในเรื่องสกีรีสอร์ทนะคะตอนหน้าหนาวเขาจะป๊อปปูล่ามากๆในหมู่นักเล่นสกีสโนว์บอร์ดทั้งหลายนั่นคือฮากุบะนะคะแต่คงเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเขาก็สวยมากๆเลยนะคะเขาจะรายล้อมไปด้วยเทือกเขา Northern Alps นะคะเป็นการมอง Japanese Alps จากอีกมุมหนึ่งแตกต่างจากคามิโคจินะคะแล้วตอนเย็นเราจะพาไปทานบุฟเฟ่คุชิคัตสึที่เมืองมัตสึโมโตะด้วยตามมากันนะคะวันนี้เราออกเดินทางจากเมืองมัตสึโมโตะกันแต่เช้ามืดเลยค่ะตี 5 กว่าก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะเพราะมีคนที่ทำงานเริ่มเดินทางกันแล้วเหมือนกันการเดินทางโดยรถสาธารณะไปยังฮากุบะจากมัตสึโมโตะเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพารีวิวอย่างละเอียดกับการนั่งรถไฟไปยังฮากุบะค่ะเราไปทางนี้นะคะโออิโตะไลน์อันนี้ก็เหมือนทุกสายจะเข้าทางนี้แหละเรามาหานะคะโออิโตะไลน์ของเราสีม่วง5 โมงตี 5:56ชันชาลาที่3อันนี้ JR สายนี้เขาใช้ซุยกะใช้ IC การ์ดไม่ได้นะคะชันชาลา3ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะรถยังไม่มาชันชาลา3
รถไฟที่วิ่งไปฮาคุบะเนี่ยวันหนึงอาจจะมีไม่กี่รอบนะคะน่าจะสัก 3-4 รอบแล้วก็มีทั้งโลคอลกับ Limited Express ขบวนนี้ของเราเป็นโลคอลนะคะต้องไปต่อรถที่ชินาโนะโอมาชิก่อนตอนนี้บนรถไฟก็เหงานิดหน่อยนะคะตะกี้พอถึงสถานีที่ชื่อโฮตากะนะทุกคนลงหมดเลยจนเราหวั่นใจว่าเฮ้ยต้องต่อรถไฟหรือเปล่าแต่ว่าในโพยบอกว่าให้ไปต่อที่ชินาโนะโอมาชินะทุกคนลงไปหมดเลยจริงๆแข็งใจเชื่อ Google Map ก็ไม่หลงนะคะงานนี้พอลงจากรถที่ชินาโนะโอมาชิใช่ไหมนะมินามิโอะทาริแล้วเราก็มาถามคุณคนขับนะคะว่าเราจะไปฮาคุบะต้องต่ออันไหนก็คือต่ออันนี้โอเคก็คือจอดอยู่ข้างๆกันเลยแล้วปรากฏว่าคนที่เราถามก็คือคนขับของขบวนที่จะไปฮาคุบะนั่นเองรถไฟจอดอยู่ข้างๆกันนะคะพอลงจากคันหนึ่งก็มาเดินข้ามมาอีกชานชาลาหนึ่งอีกฝั่งของชานชาลาเป็นไฟเที่ยวแรกที่จะไปฮาคุบะเลยถ้าใครอยากจะไปฮาคุบะจากเมืองมัตสึโมโตะเนี่ยในช่วงที่ไม่ใช่หน้าหนาวเนี่ยเหมือนรอบรถไฟอะไรก็ค่อนข้างน้อยหน่อยนะคะอีกทางที่คนชอบทำกันคือเช่ารถขับไปที่ฮาคุบะนะคะจากมัตสึโมโตะก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะสำหรับเราที่อยากจะลองใช้การขนส่งสาธารณะเนี่ยนะคะโดยรวมวันนี้เรานั่ง local train เนี่ยทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะจากมัตสึโมโตะ station ไปถึงฮาคุบะ station ถึงฮาคุบะแล้วมีคนตรวจตัวมาถึงแล้วเราขอจองรถไฟขากลับไว้เลยดีกว่าค่ะขากลับเราจะนั่งเป็นรถไฟแบบเร็วแล้วนะรวดเดียวถึงมัตสึโมโตะ station เลยจะกลับไปที่มัตสึโมโตะเราเป็น limited train today อันนี้มีให้เลือกวัน2แล้วมีรอบ3:16รถไฟ Limited Express นี่ใช้เวลาแค่ชั่วโมงนิดๆก็จะถึงมัตสึโมโตะแล้วค่ะค่าโดยสารก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะประมาณ 2,190 เยนต่อคนออกมาหน้าสถานีนะคะจริงๆก็จะมีแท็กซี่นะมีรถบัสเรากำลังตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราดูก่อนว่ารอบรถบัส8:30ใช่ไหมนะคะที่เราจะไปเนี่ยเป็นของบริษัทอิวาตาเกะ Mountain Resort นะคะเราก็เลยจะต้องนั่งชัตเทิลบัสของบริษัทเขานะคะข้อมูลหาได้ตามเว็บที่ขึ้นให้เลยนะอาจจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงใช้ Google Translate ก็ได้ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ JR Hakuba Station ตรงนี้ You are here แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งฟรีชัตเทิลบัสนะคะไปที่ฮาคุบะอิวาตาเกะนะอยู่ตรงไหนนะจริงๆมันมีแบบรีสอร์ทมีสถานที่ที่เที่ยวแล้วก็ขึ้นกระเช้าไปเดินเยอะเลยหลายอันแต่เราเลือกอันที่เป็นฮาคุบะอิวาตาเกะยังหาในแมปไม่เจอเลยอะ ยังงงอยู่นี่เจอแล้วมันเลือนฮาคุบะอิวาตาเกะสกีรีสอร์ทคือมีกอนโดล่าเยอะเต็มไปหมดเลยอะ สายพวกนี้ก็กอนโดล่าเจอคนขับสาย8ที่นี่ค่ะยังไม่เคยเจอรถที่ญี่ปุ่นที่มีสกิลนี้ดริฟต์มากเลยอันนี้คือฟรีชัตเทิลนะคะเราขึ้นมาแล้วก็ถามคุณลุงว่าไปอิวาตาเกะกอนโดล่าใช่ไหมเขาบอกให้ไปนะคะมาถึงอิวาตาเกะกอนโดล่าลิฟต์แล้วนะคะตอนนี้มีตลาดตอนเช้าเหมือนกอนโดล่าจะยังไม่เปิดคนมารอเต็มเลยเรามาดูรอบรถขากลับก่อนนะคะที่เล็งเอาไว้เนี่ยเราต้องกลับรถรอบบ่าย 2:15 นะคะเพื่อให้ทันรถไฟเราบ่าย 3:16เราจะโดนถั่วอวบอ้วนตกแล้วนะคะเดี๋ยวจะขอซื้อถั่ว
ไปชิม800 เยนครึ่งกิโลหวาน 生のラッカスフレッシュ Can I eat フレッシュ No no ボイ Oh boy first อ๋อโอเค เขาบอกว่าเหมือนทักท้วงอะไรสักอย่างแล้วเราก็ Can I eat เขาบอกว่าต้องต้มก่อนเด้อ ตอนแรกว่าจะซื้อไปช็อปแบบว่าปิกนิกข้างบน ถั่วเขาอวบอ้วนน่ากินมากจริงนะคะ เสียดายที่เราไม่มีที่ต้มถั่ว เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันดีกว่าค่ะ ราคาตั๋วไปกลับขึ้นลง 2,100 เยนต่อคนนะคะ โดยการซื้อตั๋วจะมีทั้งแบบซื้อจากพนักงานก็ได้หรือว่าซื้อจากตู้ที่เป็นตู้จำหน่ายตั๋วก็ได้ค่ะ โอเค นั่ง2 คนเต็มแคปซูลเลยค่ะโกโรล่าเล็กมากค่ะ ไม่ได้ตัวใหญ่นะ ไปแล้วนั่งกอนโดล่ามาก็หลายประเทศไม่รู้ทำไมกอนโดล่าที่นี่มันเร้าใจจังค่ะ มีแบบเหมือนเบิ้ลเครื่องให้นี่ข้างล่างเราจะเห็นทางนี่เขาไว้เหมือนจะมีพวกขี่จักรยานเสือภูเขาอะไรลงด้วยนะโอ้ใบไม้สวยไม้สวยแล้วนะไปจัดวิวเลย เคยดูโกเวนโกไหม เขาต้องตะโกนว่า วิวสัน วิวสัน สันแปลว่าอะไรคือสวยอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าวิวสวยบอกว่าวิวสัน แล้วทุกคนดูตอนเช้าอ่ะมันดีตรงที่เนี่ยแหละ เมฆมันจะแบบลอยต่ำเลี่ยๆบนยอดเขา มันสวยมากเลยป้ายต้อนรับเขามีบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนค่ะน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะหาที่ไปซื้อบัตรนั่งชิงช้าดีกว่า เคยอ่านรีวิวมาว่าเราจะต้องซื้อตั๋วขึ้นชิงช้ายูฮูสวิงตรงไหนสักแห่งหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงชิงช้าแต่ว่าวันนี้ทุกคนก็เดินหน้าไปที่ชิงช้าเลยนะคะเราก็เลยเดินตามเขาไปคุณป้ากำลังตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นมันมีลุงอยู่ตรงนู้นด้วยทุกคนตรงที่ยูฮูสวิงอ่ะสายรุ้งนี่เหมือนของรางวัลที่ให้กับคนที่อดทนกับฝนได้นะคะเยี่ยมจริงๆสวยงามมากๆเลยวันนี้เพลงประกอบการนั่งชิงช้าเนี่ยเขาบอกว่ามาจากหนังการ์ตูนนะคะเรื่อง Heidi Girl of the Alps นะคะก็เลยเข้ากับบรรยากาศที่เราได้ชมวิว Northern Alps ตรงนี้เนาะ Bakery City Bakery มีจุดชมวิวที่สวยมากนะคะวันนี้ขนาดมีเมฆบางยอดเขาหิมะบางส่วนเนี่ยจริงๆก็ยังสวยมากเพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีนี่เรียกได้ว่าพีคแหละแล้วค่ะข้างๆยูฮูสวิงก็คือคาเฟ่วิวหลักล้านแห่งนี้นะคะต้องแวะมาชมมาชิมมาถ่ายรูปตรงนี้ให้ได้นะตรงที่เราอยู่เนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,289 เมตรค่ะแต่เรามองออกไปเนี่ยวิวที่ได้ก็คือรายล้อมด้วย Northern Alps ที่มีความสูงประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เมตรจริงๆวันที่ไม่มีเมฆเราจะเห็นยอดเขาที่มีหิมะปกคลุมได้มากกว่านี้อีกนะคะนี่ทุกคนเห็นรุ้งไหมชัดมากตอนนี้เป็นทุกคนเป็นมุงรุ้งหมดเลยรุ้งเต็มวงชัดมากเข้มเลยค่ะสุโกยกันตลอด
สวยมากจริงค่ะวิวที่นี่ฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยนะคะแต่ว่ายังพอเดินได้แล้วก็เที่ยวได้เราเลยขอนั่งแชร์ลิฟต์ลงไปด้านล่างไปดูซิว่าเขามีอะไรกันตรงนั้นบัตรเราสามารถนั่งแชร์ลิฟต์อันนี้นะคะที่เป็นเก้าอี้ลงไปได้อีกหุบหนึ่งมันก็จะได้วิวอีกเหมือนกันวิวจากแชร์ลิฟต์ก็สวยดีนะคะไม่ต้องมีกระจกมากั้นกระจกมันก็ค่อนข้างมัวด้วยตอนเรานั่งกระเช้าขึ้นมาลานตรงนี้นี่เขาก็ให้กางเต็นท์ได้นะคะแล้วก็มีที่นั่งปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีเหมือนยูฮูสวิงค่ะแต่ว่าใหญ่กว่ามากเลยใหญ่กว่าใช่ไหมเราไปแอบดูเขาเล่นดีกว่าตื่นเต้นแทน go ด้วยราคาที่แพงกว่าเท่าตัวนะคะก็คือ1คน 1,000 เยนอันนี้จะได้ชิงช้าที่มันใหญ่กว่าเดิมข้างๆกับชิงช้าก็มีคาเฟ่อีกแล้วค่ะเราก็เป็นคาเฟ่ฮอปเปอร์นะวันนี้ก็ขอแวะคาเฟ่นี้อีกอันหนึ่งซะหน่อยนะคะที่นี่เขาเน้นชานะคะที่ชมวิวเราจะหมดหรือยังตรงไฟผิงไฟเลยใช่ไหมไฟเลยวิวจากร้านนี้ก็สวยไม่แพ้วิวจากร้านด้านบนเลยนะคะก็เป็นคนละแบบกันนะแต่ร้านนี้เขาจะเชี่ยวชาญด้านเครื่องดื่มชาชิมชาเขาแล้วก็เข้มข้นดีทีเดียวค่ะทานกับวิวนะคะเดี๋ยวเรานั่งแชร์ลิฟต์กลับไปด้านบนค่ะไปหาอาหารกลางวันทานกันที่ฮาคุบะเขาโด่งดังในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะช่วงแบบนี้ที่ไม่มีหิมะเนี่ยเขาก็พยายามจะหากิจกรรมหาอะไรที่ให้เรามาเที่ยวได้แต่คนกรุก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่เราก็เที่ยวได้สบายนะคะคนไม่เยอะมากสกายอัพฝนเริ่มลงหนักเหมือนกันเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนมีอะไรบ้างอาหารด้านในนี้จะเป็นเซตเมนูที่ดูเป็นทางยุโรปแล้วค่ะแล้วก็ดูเฮลตี้คือดูท่าทางทานแล้วคงไม่อิ่มราคาก็สูงทีเดียวเราก็เลยขอออกมาดูข้างนอกนะคะพอออกมาดูข้างนอกก็มีฟู้ดทรัคอยู่สัก 2-3 ร้านอย่างร้านข้าวแกงกะหรี่ก็ดูน่ากินค่ะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ฝนตกแล้วเขาก็เก็บเก้าอี้กันใหญ่เลยเขาไม่มีที่นั่งที่มีร่มให้เราก็เลยต้องกลับไปที่คาเฟ่เดิมที่เรามาตอนเช้าคาเฟ่วิวหลักล้านนะคะที่คาเฟ่ตรงนี้เขาก็จะเน้นเป็นเบเกอรี่กับพวกเครื่องดื่มชากาแฟนะคะไม่ค่อยมีเป็นอาหารจานหลักเท่าไหร่แต่เราก็มีได้ครัวซองไส้ไข่อันนี้มากับอีกอันเป็นแดนิชช็อกโกแลตค่ะที่นี่เขาทำเบเกอรี่ได้ดีมากเลยนะคะทั้งแดนิชทั้งครัวซองเนี่ยตัวแป้งมันเรียงตัวเป็นชั้นสวยงามมากเลยค่ะและอีกอย่างนึงที่เราอยากเตือนคนที่มาฮาคุบะนะคะใครที่บอกว่าคามิโคจิหนาวแล้วเราว่าฮาคุบะหนาวกว่าค่ะโดยเฉพาะวันฝนตกเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยฮาคุบะหนาวมากๆหนาวสั่นเลยปิดตู้เลยค่ะปิดอุ่นๆเลยค่ะเสียงตะกี้คือทั้งความหนาวสั่นและความตื่นเต้นปนกันทำไมกระเช้ามันทำให้เรากลัวได้แบบจังหวะมันดูเหมือนเครื่องเล่นน่ะเนี่ยเหมือนรถไฟเหาะ
ใช่ เฮ้ยต้องเร่งด้วยทำไมจะต้องเร่ง โอ้ย ทำใจมาแล้วเนี่ยใครจะรู้สึก ถึงเวลาบอกลาฮาคุบะแล้วค่ะ เราคิดว่าตอนหน้าหนาวที่นี่ก็คงต้องสวยงามมากๆเลย ก็คิดว่าน่าจะต้องมาหน้าหนาวดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปด้านล่างแล้วก็มีเวลานะคะ เข้าห้องน้ำดูของฝากอะไรนิดหน่อย แล้วก็นั่งรถชัตเทิลบัสรอบ 2:15 กลับไปที่สถานีเพื่อจะขึ้นรถไฟ Limited Express กลับไปมัตสึโมโตะให้ทันค่ะ จะบอกว่าเราไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นที่สถานีมันมีรอบรถไฟน้อยเท่านี้เลยค่ะ มีแบบชั่วโมงเว้น2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่แค่สายเดียวที่ผ่านมาตรงนี้ ทุกคนที่มารอก็คือไปขบวนเดียวกันนี่แหละเห็นไหมขากลับนะคะรถไฟของเราเป็นสาย Limited Express ที่ชื่อว่าอาซุสะชื่อคุ้นๆไหมคะ มันคือชื่อของแม่น้ำที่เราไปคามิโคจิเมื่อวานนี้ไงคะนั่นก็คือเขาเอาชื่อแม่น้ำมาตั้งชื่อรถไฟสายเนี้ยวิ่งมาตั้งแต่ชินจูกุนะคะไปถึงมัตสึโมโตะเลยเพราะฉะนั้นใครมาจากชินจูกุก็สามารถนั่งรถไฟสายเนี้ยมาเที่ยวที่ฮาคุบะได้เลยค่ะแถวお忘れ物ございませんようご注意ください。特急列車の預かりをというお前の方が4D เราจองที่นั่งไว้นะขบวนนี้เราก็เลยได้นั่งยาวๆนะคะใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมง 8 นาทีก็ถึงสถานีมัตสึโมโตะแล้วค่ะกลับมาถึงมัตสึโมโตะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทานมื้อเย็นสุดอิ่มอลังนะคะก็คือบุฟเฟ่คุชิคัตสึนั่นเองเราจะไปสายนี้นะคะเมื่อกี้ใช้ตัวเลนแปลละรอบเที่ยว5 โมงจะไปฮิโนะเดโชป้ายที่ 8 หรือว่าเออิออนมอลเดี๋ยวรอรถตอน5 โมงตัวป้ายรถนะคะที่เรามาขึ้นเนี่ยอยู่หน้าสถานีเลยนะเดินออกมาจากทางออกหลักสถานีก็ถึงเลยนะคะตรงนี้สถานีรถบัสที่วิ่งในเมืองมัตสึโมโตะสามารถใช้บัตรซุยกะหรือว่าบัตร IC การ์ดอื่นๆในการแตะได้นะคะห้างเออิออนมอลของมัตสึโมโตะเดินทางเชื่อมไปอีกตึกตรงกลางนะคะเราลงรถเมล์แล้วเดินเข้าตึกฝั่งป้ายรถเมล์แล้วก็ขึ้นมาชั้นประมาณชั้น2อ่ะแล้วก็มีทางเชื่อมไปอีกตึกนึงเดี๋ยวเราต้องลงไปชั้น1ทีเพื่อไปร้านคุชิคัตสึที่เราเล็งไว้ห้างนี้ใหญ่นะคะมีถึง3ตึกอันนี้เป็นตึกตรงกลางนะแล้วก็มีชั้นใต้ดินหรือชั้น1เนี่ยแหละที่เป็นโซนอาหารค่ะคนละ 2,491 เยนบวกแวตเป็น 2,740 เยนนะคะมีเวลา90 นาทีเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเราเคยทานร้านบุฟเฟ่คุชิคัตสึร้านเนี่ยค่ะมันมีหลายสาขาเราเคยทานที่สาขาโอซาก้าแล้วติดใจเมนูนี้มากๆคราวนี้เลยขอกลับมาชิมอีกทีข้างๆเป็นตู้ผักแป้งสำหรับชุบทอดแป้งกับเผ็ดขนมปังนะตัวนี้เป็นหมวดซอส7 อย่างรอไปแล้ว4ขั้นตอนการกินนะคะเราก็ต้องไปตักเองทุกอย่างเลยนะเริ่มจากอันนี้แป้งที่ไว้ชุบทอดนะคะเกล็ดขนมปังนะก็หมวดเนื้อเราก็เอาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวฮิซุวะกุ้งนะคะไส้กรอกแล้วก็นี่หมวดยังมีไส้กรอกอีกแบบหนึ่งเป็นเวียนนาซอสเศษนะแล้วก็มีพวกผักอันนี้เป็นสวีทโปเตโต้มันหวานก็มีแฮมมีมะเขือมีแฮชบราวน์แล้วก็มีฟักทองเดี๋ยวที่ขาดคือน้ำจิ้มนะคะระหว่างนี้ก็ทอดไปด้วยเวลามีจำกัดทอดเสร็จพอน้ำมันเขาร้อนอยู่นะทอดเสร็จก็มาวางข้างๆนะคะดูการชุบโชว์หน่อยไปตักน้ำจิ้มมานะคะน้ำจิ้มมีหลายแบบมากเลยเขามีภาษาอังกฤษตัวเล็กๆกำกับนะ
อันนี้เป็นสวีทซอสอันนี้เป็นสไปซี่ซอสอันนี้เป็นสีน้ำเงินแปลกมากเป็นฮาโลวีนซอสบอกว่าเป็นดาชิก็น่าจะเป็นซุปปลานะคะแล้วก็อันนี้เป็นชีสซอสยังมีซอสอีกหลายแบบอะ3-4 แบบที่ยังไม่ได้ชิมจะพามาดูเหตุผลคือเราเคยมาทริปญี่ปุ่นแล้วก็เคยไปกินร้านนี้ที่เกียวโตแล้วรอบนึงนะคะเหตุผลที่ทำให้เรามาซ้ำที่นี่ก็คือเจ้าสิ่งเจ้าปลาไทยากิเนี่ยอย่างอันนี้ไม่ใช่ยากิแล้วจะเป็นปลาที่เอาไปทอดนะคะไส้ถั่วแดงอร่อยมากคราวที่แล้วแบบมากินทีหลังแล้วหมดเวลาแบบกินปลาเพิ่มไม่ทันอ่ะมันผ่านมาหลายปีต้องกลับมาซ้ำเพราะเจ้าสิ่งนี้ใครมาอย่าลืมลองชิมนะว่าจะชอบเหมือนเราอายนะคะแต่ก็ต้องถ่ายมา อันนี้ทำไอติมมาแล้วก็เอาเยลลี่ส้มกับเยลลี่กาแฟมากินกับไอติมอันนี้เป็นขนมหวานประจำฤดูอีกอย่างหนึ่งประจำงานฮาโลวีนอันนี้คือเหมือนเป็นไดฟุกุอะไรพวกนี้แล้วเป็นไส้มันหวานเอาไอติมมากินกับน้องปลาที่สวยงามของเราด้วยว่ายเริงร่าตามหาปลามาหลายปีนี่ชิมตัวนี้ก่อนตัวนี้ขึ้นมาก่อนต้องทอดแล้วเอามาตากให้หายร้อนก่อนนะคะนี่น้องปลาไส้ถั่วแดงต้องลองจริงนะชอบผลประกอบการวันนี้จำนวนไม้อยู่ตรงนี้นะคะเรียบหมดทุกอย่างเป็นร้านที่จะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยอาจจะขึ้นกับฝีมือเราเองนะคะแต่ว่ามีความสนุกสนานแน่นอนเห็นครอบครัวเห็นเพื่อนฝูงเด็กๆอะไรมากินกันเยอะเลยเดี๋ยวขากลับเราจะกลับจากป้ายรถเมล์อีกป้ายหนึ่งนะคะก็คือเซิร์ชจาก Google Map ได้นะรอบรถเมล์ต่างๆสามารถดูใน Google Map แล้วมันก็แม่นอยู่แล้วเขามาตรงเวลามากๆด้วยคืนนี้เราก็กลับไปพักผ่อนที่โรงแรมเดิมของเรานะคะที่ Hotel M Matsumoto แล้วเดี๋ยวตอนหน้านะคะเราจะพาคุณเดินทางเข้าไปที่เมืองหลวงของภูมิภาคจูบุแล้วนั่นก็คือเมืองนางโอย่านั่นเองหลายคนอาจจะแบบดูมาหลายคลิปแล้วทำไมไม่มีการช้อปปิ้งอะไรเลยนะคะตอนนี้แหละเราได้กลับเข้าเมืองแล้วเดี๋ยวเราจะไปช็อปกันให้สะใจแล้วก็ยังมีของอร่อยๆนะเมืองนางโอย่าเขามีเมนูดังหลายเมนูด้วยกันนะคะตามมาชมกันได้สำหรับตอนหน้าของ JP on the go นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ JP on the go ในจูบุตอนที่ 5วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของเราในภูมิภาคจูบุแล้วเราจะขอรวบตึงนะคะการกินเที่ยวช็อปแบบเต็มๆนะคะ2วันในเมืองนางโอย่ามาให้ทุกคนดูนะคะตามมากันเลยค่ะแถมให้ตอนท้ายเรายังมีการเดินทางไปยังสนามบินจูบุเซ็นแทให้แล้วก็ไปกินช็อปกันต่อที่นู่นด้วยค่ะตามดูให้จบนะอรุณสวัสดิ์จากเมืองมัตสึโมโตะนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี JR มัตสึโมโตะที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือกระจกดูวิวที่มองเห็นเทือกเขา Japanese Alps นะวันนี้อากาศดีเห็นเทือกเขาล้อมรอบเมืองสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ JR Shinano Limited Express ไปที่นางโอย่ากันนั่งรถไฟกันยาวๆก็ต้องหาเสบียงมารองท้องนะคะเราซื้อข้าวกล่องอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยอร่อยใช้ได้เลยค่ะมาถึงนางโอย่าแล้วนะคะเราออกตรงเซ็นทรัลเอ็กซิสแล้วก็ไปตามป้ายที่ไปซากุระโดริไซต์นะคะเดี๋ยวเราเดินไปเก็บของที่โรงแรมที่พักก่อนนะคะอยู่ห่างออกไปจากสถานีประมาณ300 เมตรเมื่อกี้เลี้ยวเข้าซอยมาแล้ว Google ก็งงหน่อยนะคะคือผ่าน Big Echo คาราโอเกะผ่านร้านท
ที่มีปูอยู่ข้างหน้า แล้วก็เห็นมิสเตอร์โดนัทไหมพอเห็นเนาะ นั่นแหละโรงแรมอยู่ข้างๆมิสเตอร์โดนัทป้ายโรงแรมมันจะมองยากหน่อยโซเทสึเฟรซ่าอินอันนี้เป็นสาขาซากุระโดริคุชิวางกระเป๋าเสร็จแล้วเราไปหาของอร่อยกินที่นาโกย่าดีกว่าเราก็เดินกลับไปที่เดิมเลยค่ะสถานีนาโกย่าของกินเพียบนี่ร้านน้องลูกเจี๊ยบปิโอลินเค้กน้องลูกเจี๊ยบจะออกมาประมาณวันละ 3-4 รอบนะคะเรามาไม่ตรงรอบเลยอดชิมนะร้านเขาบอกเขาอยู่เอสกาอันเดอร์กราวน่าจะไปทางนี้แหละกัวเม่อินฟอร์เมชันมีรูปกุ้งอยู่มีรูปกุ้งแล้วใช่น้องกุ้งยาวนี่แหละวิธีมาห้างเอสกาคือพอเดินเข้าประตูตรงกลางของสถานีนางโงย่าแล้วตัดตรงมาจนถึงฝั่งตรงข้ามของสถานีเลยนะคะมีกุ้งตั้งแต่15 เซนแต่ตัวอ้วนนะกุ้ง23 เซนกุ้ง35 เซน15 เซนแล้วก็12 เซนบอกถ้าพร้อมที่จะสั่งก็สแกน QR นะคะที่สั่งอาหารนะคะทำในมือถือเนี่ยมันไม่มีภาษาอังกฤษนะเราแนะนำว่าให้โหลดโปรแกรม Google Lens หรือ Google Translate ไว้นะคะพอเราส่องไปมันก็จะได้บอกแปลให้เราอะค่ะเป็นอันที่มีประโยชน์มากนะ Google Lens ลองโหลดมาใช้กันค่ะแล้วก็ใช้ตรง Translate ของ Google Lens อะพอเราเอาไปส่องอะไรมันก็จะดีเทคภาษาแล้วก็แปลให้เลยเราสั่งมาเป็นกุ้งใหญ่กับหมูทอดกระทะร้อนนะคะส่วนของเพื่อนเราแบบเบาๆเป็นกุ้งเล็ก6 ตัวค่ะงงกันนี้เขาเรียกนี่กุ้ง35 เซนแต่นี่น่าจะไม่ถึงนะเพราะว่าไอ้นี่ก็ดูไม่น่าจะยาวถึงฟุตนะ แต่ก็ทำเป็นกิมมิกน่ารักดีซองใส่ตะเกียบสรุปแล้วของเราเนี่ยเป็นกุ้ง18 เซนนะคะไม่ได้สั่งแบบ35 เซนซิกเนเจอร์อันที่แพงที่สุดของเขามาเพราะว่าแค่ตัว18 เซนเราก็อิ่มจุกแล้วค่ะมาชิมกุ้งจะถึงนี่ไหมถ้าโอ้โหถึงตอนแรกแบบเฮ้ยจะหลอกกันหรือเปล่ามันจะเป็นแป้งหรือเปล่ามันมีเนื้อกุ้งถึงนะคะทุกคนถึงก้นนี่ต่อมาเราก็ไปขโมยกุ้งเล็กของเพื่อนมาชิมนะคะน้ำจิ้มที่เขาให้มากับกุ้งเล็กอันนี้เป็นมายองเนสนะคะบดกับไข่ต้มแล้วก็บีบเลมอนลงไปรสชาติสดชื่นใช้ได้เลยนะเป็นรองก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเรานิดหน่อยคราวนี้เราไม่ได้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาทริปนี้ค่ะกินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อที่ห้างเอสกาแห่งนี้ละค่ะเรามาซื้อยูนิโคลที่เอสกานะคะทุก 1,000 เยนจะได้คูปองมาสแครชงานฮาโลวีนได้ 1,000 เยนได้สแครช1 ใบเราได้มาทั้งหมด5 ใบแล้วก็ได้รางวัลมา2 ใบนะคะชนะ2คือ500 เยนกับ100 เยนเงื่อนไขก็คือใช้ในห้างเอสกาเนี่ยใต้ดินเนี่ยได้หมดเลยทุกร้านเลยยูนิโคลก็ได้เขาแจกแบบใจปั้มเลยนะคะเนี่ย600 เยนซื้อได้ไม่มีขั้นต่ำด้วยภารกิจต่อไปเราจะต้องไปตามหารองเท้าสุดฮิตนั่นคือออนใช่แล้วค่ะเรามากันที่ห้าง JR Takashi Maya นะคะเป็นเกตทาวเวอร์นะชั้น7มันมีอยู่3 ร้าน3ดีลเลอร์ที่ขายออนนะคะแต่ว่าเจ้าเนี้ยใหญ่สุดแล้วค่ะกับร้านออชแมนในญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆสามารถตามหาร้านขายรองเท้าออนได้ตามลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะกินแล้วช็อปแล้วเราไปเที่ยวกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปงานประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนั่นคือดามาดาโนะซาโตะนะคะเราใช้บริการคินเทสึนะคะคราวนี้ซื้อเป็นพาสของคินเทสึเราจะนั่งรถไฟจากคินเทสึนาโกย่านะคะไปที่คินเทสึนากาชิมะแล้วเราก็จะไปต่อรถบัสนะคะจากคินเทสึนากาชิมะ
ไปที่งานนาบานาโนะซาโตะอีกทีหนึ่งค่ะใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดนะคะแนะนำให้ไปดูในช่องนะคะเรามีคลิปนาบานาโนะซาโตะโดยเฉพาะเลยจะบอกวิธีเดินทางละเอียดกว่านี้ค่ะเราใช้คูปอง 1,000 เยนที่ได้มากับบัตรเข้านาบานาโนะซาโตะมาทานอาหารร้านนี้ค่ะโอเค thank you ของเราสั่งเป็นโซบะเย็นโอ้เส้นโซบะเยอะดีจังโซบะเย็นกับเทมปุระเซตก็มีกุ้งมีเห็ดหอมมีมะเขือม่วงแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะเติมพลังเสร็จก็จะมืดพอดีนะคะเราจะได้ออกไปชมงานประดับไฟแล้วค่ะงานประดับไฟแห่งนี้เขาเปิดยาวๆนะคะตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเลยนะคะสามารถวางแผนตามมาเที่ยวกันได้ค่ะส่วนนี้ของงานนะคะจะเป็นการประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในงานนั่นแหละแล้วเขาก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆทุกปีนะคะขอสปอยธีมปีนี้เล็กๆนั่นก็คือ The Golden Pyramid ค่ะจบวันแรกในนาโกย่าไปแล้วเราเดินทางกลับมาที่โรงแรมนะคะมาเช็คอินแล้วมาสำรวจโรงแรมเรากันสักหน่อยขอบอกว่าที่โรงแรมเนี้ยเขาให้อุปกรณ์ amenities อะไรต่างๆครบครันมากนะคะเนี่ยเขาวางไว้ให้เราตรงล็อบบี้เลือกหยิบเองได้เลย hair treatment เขาเนี่ยเด็ดสุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีพวกโคมไฟเครื่องรีดผมถังน้ำแข็งมีอะไรแบบเจ๋งๆเยอะเลยแล้วในแต่ละชั้นนะคะยังมีห้องเซอร์วิสที่มีตู้กดเครื่องดื่มเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าไมโครเวฟเครื่องทำน้ำแข็งให้อ่ะโอ้ครบสุดๆมีนี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอนแอลกอฮอล์มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วก็มีตู้กดน้ำแข็งเอาแก้วไปด้วยก็ได้นะสำหรับส่วนของห้องนอนนะคะขนาดห้องนอนมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆตามขนาดเมืองที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองคืนนี้เรานอนหลับฝันดีนะคะเหนื่อยกันมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไปกินไปช็อปกันต่อที่นาโกย่าอีก1 วันค่ะสวัสดีเช้าวันที่2ในนาโกย่านะคะวันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปย่านใจกลางเมืองย่านช้อปปิ้งสำคัญของเขานั่นก็คือซากาเอะค่ะเดินมาขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะที่สถานีนาโกย่านั่นแหละเป็นสายฮิกาชิยาม่านะคะนั่งไปเพียง2 ป้ายนะคะก็จะถึงซากาเอะสเตชันแล้วดูบรรยากาศอาจจะดูออกนะคะว่ายังไม่9 โมงเช้าเลยเอ๊ะแล้วเราจะไปช็อปกันที่ไหนเฉลยก็คือดองกี้เขาเปิด24 ชั่วโมงค่ะดองกี้สาขานี้นะคะก็จะเป็นตึกสูงเนาะที่เป็นส่วนของสินค้าจะมีอยู่4 ชั้นด้วยกันค่ะแต่ละชั้นก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากแต่ว่าเราก็ได้ของที่อยากจะได้ค่อนข้างเกือบครบอยู่นะคะทั้งขนมเครื่องสำอางอะไรต่างๆแล้วก็ต้องขึ้นไปทำ tax refund ที่ชั้น4นะคะtax free counter จะอยู่ที่ชั้น4นะคะแล้วก็ชั้น4ก็จะมีรวมของฮิตทั้งหลายแล้วก็พวกยาที่จะต้องเป็นเภสัชสั่งจะอยู่ชั้น4นะมาซื้อได้ดองกี้ที่ว่าไม่ค่อยใหญ่เนี่ยก็เดินไป2 ชั่วโมงอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เหมาะแล้วที่จะต้องไปจองร้านอาหารค่ะเพราะว่าร้านอาหารที่เราจะไปนั้นเป็นร้านดังแล้วก็เป็นเมนูที่ต้องมากินนะคะเมื่อมานาโกย่าห้ามพลาดเด็ดขาดเมนูนี้ตามมากันต่อนะคะเราไปร้านที่อยู่ในย่านซากาเอะเหมือนกันนะคะเราจะเห็นว่าย่านซากาเอะเนี่ยมีห้างอยู่เต็มไปหมดเลยนะแต่ละตึกนี่คือห้างทั้งนั้นเลยเรามาห้างที่ชื่อว่ามัตสึสกายะค่ะร้านที่เราจะมานั้นเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านดังนะคะต้องขึ้นไปที่ชั้น10นะคะของตึกนี้คิวเต็มหน้าร้านเลยค่ะมาตอน 11:20 ได้คิวรอบเที่ยงครึ่งนะคะคนเยอะมาก
ระหว่างรอร้านอาหารนะคะเราขอไปสำรวจห้างราชิกตรงนี้นะเดินมาจากห้างมัตสึซากายะใกล้ๆค่ะเพื่อไปหารองเท้าออนนะเพราะว่าเราได้มาแล้ว1คู่แต่ว่ายังมีคนฝากซื้อแล้วก็เพื่อนเราก็ยังไม่ได้ด้วยร้านนี้เป็นร้าน Pop-up Store ของออนเองนะคะอยู่ที่ชั้น5ของห้างราชิกมีแบบมีสีแล้วก็มีไซส์ให้เลือกพอสมควรค่ะแต่ปรากฏว่าที่นี่ทำ tax refund ไม่ได้นะสรุปก็ได้มา1คู่จากร้านนี้นะคะแล้วก็กลับไปทานอาหารกันเขาเริ่มเรียกได้ตรงเวลาดีนะคะเนี่ยนี่เรามาถึงเที่ยง15เขาก็เริ่มเรียกคิวของเที่ยง20พอดีเลยในช่วงเวลา10นาทีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ8คิวใช่ที่นี่เนี่ยเราสามารถมาหยิบคิวก่อนแล้วไปที่อื่นได้นะเขาจะบอกช่วงเวลาให้เรากลับมาดีค่ะแล้วก็ถึงตาเราค่ะได้เข้าตรงเวลาเลยเราต้องสั่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นฮิซึมาบุชิถ้าจะลองทั้งทีเลกูล่า 4,600 ถ้าลาร์เจอร์ไซส์ 6,100 เดี๋ยวเอาทูเลกูล่ามาแล้วกันนะนี่ก็คือข้าวหน้าปลาไหลก็จะอยู่ในนี้นี่และใครที่ไม่เคยกินฮิซึมาบุชิแบบเราเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเขามีวิธีกินอยู่บนโต๊ะให้หรือว่าอยู่ที่เมนูให้เลยนะเราก็ทำตามเขาไปขั้นตอนไม่ยากค่ะส่วนที่1อันดับแรกเขาก็จะให้เราแบ่งข้าวเป็น4ส่วนก่อนนะคะแล้วกินทีละส่วนแบบที่1นี่ก็คือให้เราชิมรสชาติที่เป็นรสชาติเพียวๆของปลาไหลที่เขาย่างมากับซอสสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะปลาไหลนะคะชิมเปล่าๆก่อนสำหรับคำแรกหนังมันกรอบแล้วก็มีกลิ่นไหม้นิดๆอร่อยไม่เหมือนปลาไหลที่เคยกินที่ไทยอ่ะสเต็ป2ก็คือต้องใส่เครื่องทั้งหลายเริ่มจากต้นหอมแบบที่2ก็จะเป็นการใส่เครื่องลงไปได้แก่ต้นหอมสาหร่ายแล้วก็วาซาบิค่ะใส่แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็ชิมได้เลยแบบที่2นะคะพอคลุกกับสาหร่ายเนี่ยสาหร่ายจะหอมเตะจมูกขึ้นมาทานกันไปเพลินๆหมดไปครึ่งจานแล้วนะคะต่อมาเป็นแบบที่3นะคะแบบที่3นี้ก็จะเป็นทำเหมือนแบบที่2แล้วก็เทน้ำซุปของทางร้านนี่ค่ะลงไปในถ้วยด้วยจะเป็นคล้ายๆข้าวต้มนะพอไปรวมกับน้ำซุปแล้วก็หอมอีกแบบนึงแล้วมันก็หอมอีกแบบน้ำซุปตอนดมเฉยๆก็รู้สึกว่ากลิ่นแรงไปหน่อยกลิ่นคาวๆอะไรเงี้ยแต่พอมากินกับข้าวแล้วเข้ากันอร่อยนะคะอร่อยทุกแบบเลยเนี่ยวนใหม่ชามที่2 ไม่ได้ตังค์หมดนะตังค์หมดนะคะเราสรุปแล้วว่าเราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราชอบแบบไหนที่สุดนะคะอยากให้ลองมาชิมกันเองถ้าชอบทั้ง3แบบเลยมันมีความแตกต่างกันอยู่ตอนนี้ก็เลยเอา1/4ที่เหลือเนี่ยมาแบ่งกินวนใหม่1 2 3อีกรอบแต่เป็นพอร์ชั่นเล็กลงเป็นเมนูที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะเวลาใครมานาโกย่าขนาดเพื่อนเราไม่กินปลาไหลมาก่อนนะคะมาทานที่นี่ก็ติดใจมากๆเลยช็อปย่านซากาเอะกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถกลับไปเก็บของที่โรงแรมก่อนรอบนึงค่ะเพราะว่าของเริ่มเยอะแบกไม่ไหวแล้วจากหน้าห้างมัตสึซากายะตะกี้นะคะเราก็นั่งรถเมล์นะเซิร์ชจาก Google Map เอานะคะจำสายไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดินทางช้อปปิ้งกันจนมั่วไปหมดนะคะเราก็เซิร์ช Google Map นะ Google Map พึ่งพาได้มาลงที่สถานีรถบัสของไมเทสึแล้วก็เดินกลับไปเก็บของที่โรงแรมเสร็จแล้วก็เดินออกไปช็อปอีกรอบค่ะย้อนรอยเมื่อวานเลยเพราะว่าเรามีคูปองของเมื่อวานที่ห้างเอสกาที่ยังไม่ได้ใช้นะกับว่าเรายังได้ออเดอร์ของรองเท้าออนไม่ครบค่ะเรากลับไปที่สาขาเดิมของทั้ง2แห่งเนี่ยแล้วก็ได้ของมาแล้วนะภารกิจช้อปปิ้งเราเกือบสำเร็จลุล่วงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกย่านหนึ่งซึ่งเป็นทั้งย่านช้อปปิ้งแล้วก็มีศาลเจ้ามีวัดสำคัญด้วยนะคะเราจะนั่งรถไฟนะฮิกาชิยาม่าไลน์
จากสถานีนาโกย่าไปที่สถานีฟูชิมิแล้วก็ไปต่อรถไฟนะคะสายซูรุมาอิไปลงที่โอซุคานอนกันค่ะออกทางออกที่2นะคะมีศาลเจ้าด้วยมาทันก่อนแสงหมดนี่4 โมงครึ่งก็จะพระอาทิตย์เริ่มจะมืดแล้วจะตกแล้ววัดโอซุคานอนนะคะเป็นที่ประดิษฐานขององค์คานอนก็คือเจ้าแม่กวนอิมในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ชื่อดังมากๆของนาโกย่าเลยค่ะที่นี่เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นองค์ไม้ด้วยนะเราไม่ได้อ่านประวัติของวัดมาก่อนเลยไม่ได้เดินขึ้นไปดูนะคะแล้วก็วัดแห่งเนี้ยมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี 1,200 ถึง 1,300 เลยค่ะเขาเคยตั้งอยู่ที่เมืองคามาคุระเสร็จแล้วที่เมืองนั้นน่ะน้ำท่วมบ่อยเขาก็เลยตัดสินใจย้ายวัดแห่งนี้มาตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่าแทนและใกล้ๆกับวัดนะคะก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญอีกแห่งหนึ่งของนาโกย่านั่นก็คือโอซุช้อปปิ้งสตรีทค่ะใช่ร้านรวงแถวนี้จะดูแบบแอนทีคหน่อยกึ่งอนุรักษ์นิดนึงแต่ก็แปลกดีนะคะที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งขายของเล่นขายของแอนิเมะแล้วก็ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะเป็นความเก่ากับความใหม่ที่มาอยู่ปนกันตามหาร้านนี้อยู่ไทยากิพรีเมียมคัสตาร์ดเขาดังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเล่นอะไรพวกนี้ทำไมเรามาได้ของกินก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าร้านไทยากิร้านนี้ดูเขาทำแบบปลาสวยงามเรียบร้อยมากมีการ quality control เช็คกัน2 คนก่อนที่จะส่งให้เราด้วยนะสิ่งที่คูลมากของที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือมีศาลเจ้าอยู่ในถนนช้อปปิ้งแล้วศาลเจ้าแบบสวยมากด้วยนะเป็นแบบโมเดิร์นอะจริงๆที่แห่งนี้เป็นวัดนะคะแล้วเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานด้วยนะตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยในเขตช้อปปิ้งเนี่ยตั้งแต่ปี 1610 ค่ะก่อนหน้านี้เขาเคยตั้งอยู่ใกล้ๆปราสาทนาโกย่าด้วยแต่ว่าโดนให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยความที่เขาอยู่ในแหล่งที่มันทันสมัยมาค่ะเขาก็เลยมีการรีโนเวทให้ตึกเขาเนี่ยโมเดิร์นอยู่ตลอดเวลาเรามาซื้อเขายังไม่ปิดใช่ไหมไก่ทอดมารุโยชิเจ้าดังของถนนนี้อันนี้จะแบบเผ็ดนิดนึงจะเป็นพวกสไตล์เกาหลีอันนี้แบบยูสุใช้เท้าอันนี้แบบสเปเชียลซอสรสจัดดีออริจินอลก็เค็มๆหน่อยเป็นเหมือนซอยซอสอะไรอย่างเงี้ยส่วนของยูสุนะคะเราว่ามันซอสมันเค็มไปหน่อยถ้าซอยซอสตะกี้ว่าเค็มแล้วยังมีหวานบ้างแต่นี่ยูสุนี่มันดูเค็มอย่างเดียวน่าจะแบบเปรี้ยวหวานอีกนิดนึงเรากำลังจะนั่งรถเมล์กลับที่พักแล้วนะคะอาหารเย็นวันนี้เราว่าจะไปคาเฟ่ไอติมชาเขียวหวังว่าจะทันปิด 20 ทุ่มที่นี่เมืองไม่ใหญ่มากนะก็ค่อนข้างจะปิดเร็วร้านรวงในตลาดก็เนี่ยเริ่มปิดกันแล้วค่ะแล้วโดยมากก็จะปิดไม่เกิน 20 ทุ่มขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะคะนาโกย่าไม่ใช่เมืองเล็กแน่นอนนะเป็นเมืองอันดับ3ของญี่ปุ่นเลยนะคะเราว่าคงเป็นแค่ตรงโซนโอซุนี่แหละที่มันปิดเร็วเขาบอกว่าอยู่ชั้น1นะนี่ B1 ไม่ใช่ชั้น1ตึกที่ดูหรูหราไฮโซนี้ชื่อว่าตึกไดนาโกย่านะคะอยู่ตรงข้ามกับสถานี JR นาโกย่าเลยค่ะร้านที่เราจะมาเนี่ยเป็นซุ้มเล็กๆอยู่ชั้น B1 ของตึกนี้นะคะเพลงก็จะรื่นเริงนิดนึงนะคะเพราะว่าได้กินไอติมเป็นมื้อเย็นเนี่ยชาเขียวเข้มๆมันมักจะมีความแบบคล้ายๆสาหร่ายหน่อยดีค่ะเรามาแถบนี้เราไม่ค่อยเห็นร้านมัทฉะเนาะถ้าไปเกียวโตอย่างเงี้ยเยอะ
ก็เลยพยายามตามหาร้านนี้ดีเลย อยู่ใกล้สถานีนางโอย่ามากด้วย ขออนุญาตไปทานข้าวเย็นเนี่ยอันนี้ก่อนนะคะเช้าวันนี้เดี๋ยวเราเช็คเอาท์นะคะแล้วเดี๋ยวเดินทางไปสนามบินจูบุเซนแทกัน เราจะไปทางสายไมเทสึนะคะเราไปที่สนามบินนะคะมันจะต้องจ่ายค่ารถไฟมิวสกายเหมือนเดิมนะรถไฟพิเศษแล้วก็จ่ายตั๋ว890 เยนแล้วเดี๋ยวรวมกับมิวสกายก็จะเป็นประมาณ 1,250 เยนสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆของสนามบินจูบุเซนแทคือมันเดินทางไปสะดวกมากนะคะจากนางโอย่าเนี่ยนั่งรถไฟไปแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงสนามบินแล้วและสังเกตดูว่าสนามบินนี้ก็ไม่พลุกพล่านมากนะคะได้ข่าวว่าตอนนี้สนามบินคันไซเนี่ยต่อแถวเช็คอินกัน2ชั่วโมงอย่างเงี้ยที่นี่แถวสบายๆนะคะแล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นในสนามบินอีกเยอะเลยส่งกระเป๋าเสร็จนะคะเราจะขึ้นไปทานอาหารเช้ากันชั้น4จะเป็นโซนอาหารนะคะโซนร้านค้าร้านอาหารเขาหาไม่ยากค่ะพอเราส่งกระเป๋าตรงเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วเดินออกมาเนี่ยนิดเดียวก็คือถึงบันไดเลื่อนเลยขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้น4นะคะแล้วก็จะถึงโซนที่เป็นร้านอาหารกับร้านขายของตอนเช้าๆอย่างนี้อาจจะยังเปิดไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็มีให้เลือกได้พอสมควรค่ะทางขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนร้านที่เป็นแนวเวสเทิร์นนะคะส่วนทางซ้ายก็จะเป็นร้านที่เป็นญี่ปุ่นหน่อยอุด้งก็ประมาณ800 950เราสั่งเซตซีที่เป็นทงโคสึราเมงเสิร์ฟกับข้าวมาโบะโทฟุนะคะของชอบมาโบะโทฟุมาทริปนี้ยังไม่ได้กินจริงๆแล้วในสนามบินก็ยังมีร้านดังๆของเมืองนาโกย่าเนี่ยมารวมกันด้วยนะคะเช่นร้านหมูทอดซอสมิโซะอะไรเงี้ยนะคะแต่เรากินแค่ร้านของฟู้ดคอร์ทธรรมดาเนี่ยก็อร่อยมากแล้วค่ะแถมให้เยอะมากจนเรากินไม่หมดเลยนะต้องขอโทษด้วยที่กินอาหารเหลือนะคะเพราะว่าในรูปของเขามันถ้วยเล็กนิดเดียวเองทานอาหารเช้ากันอิ่มแล้วนะคะเราเดินออกมาจากฟู้ดคอร์ทนิดเดียวค่ะมันจะเป็นสวนสกายเด็กนะเป็นจุดชมวิวของสนามบินเขาตั้งใจสร้างเอาไว้ให้เราได้ดูเครื่องบินดูวิวทะเลของเขานะคะฝั่งนี้นี่น่าจะเป็น international flight นะคะแล้วพอมองไปอีกฝั่งก็น่าจะเป็นที่บินในประเทศลำจะเล็กกว่านะคะแล้วก็มีพวก low cost นะปิดทริปของจูบุกันตรงนี้เลยละกันนะคะต้องบอกว่าประทับใจมากๆกับจูบุนะคะไม่ว่าจะเป็นทาคายาม่านะคะชิราคาวาโกะคามิโคจิฮาคุบะนะคะแล้วก็มาจบที่นางโอย่าเป็นแหล่งกินแหล่งช็อปสำคัญของที่นี่นั่นเองเราก็คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ออกเดินทางมาร่วมเที่ยวกับเราที่จูบุแห่งนี้นะคะทริปหน้าเราจะไปไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะแล้วก็บ๊ายบายจูบุ